예, 오늘 성경 말씀 룻기 1장 19절부터 22절까지 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในเมืองนี้ไปฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์พระเจ้าทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่าเมื่อพระเจ้าทรงให้ฉันทุกข์ใจดังนี้และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ให้ฉันต้องประสบเหตุร้ายเช่นนี้จะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมเล่าดังนั้นนาโอมีจึงกลับมาและรูธลูกสะใภ้ชาวโมอับก็กลับมาด้วยผู้กลับมาจากแผ่นดินโมอับและเขาทั้งสองมายังเมืองเบธเลเฮมในต้นฤดูเกี่ยวข้าวบาลี 예, 제가 이제 대학교 3학년 때 이제 구원을 받았습니다. ผมได้รับการชำระบาปตอนที่อยู่มหาวิทยาลัยปี 3 ครับ 이제 2년 정도 이제 교회 안에서 이제 생활을 하다가요. ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในโบสถ์ประมาณ 2 ปี 이제 대학교 4학년 이제 졸업을 하고 이제 성교학교를 이제 들어갔습니다. เป็นตอนที่เรียนจบมหาวิทยาลัยปี 4 ครับแล้วก็เข้าไปโรงเรียนมิชชันนารี 자, 그때 나름대로 이제 하나님이 주신 약속도 있고 복음을 위해서 살고 싶은 마음을 하나님 주셔서 이제 성교학교 들어갔는데 ตอนนั้นก็เป็นตอนที่มีจิตใจที่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วก็ได้เข้าไปที่โรงเรียนมิชชันนารีครับ 이제 성교학교 이제 훈련을 이렇게 받을 때 이제 가면 이제 5일 정도 이제 금식을 하면서 이제 성경을 한번 읽는 거예요. ก็จะเป็นตอนที่พอเข้าไปที่โรงเรียนมิชชันนารีครับก็จะอดอาหารไปประมาณ5 วันแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ 하루 종일 이제 성경만 읽는 거죠. ก็คือตลอดทั้งวันเนี่ยก็จะอ่านพระคัมภีร์ 이제 밥 먹는 시간이 없으니까 많이 이제 시간이 많은 편이죠. เพราะว่าไม่มีเวลากินข้าวครับก็ทำให้มีเวลาเยอะ 사람들이 이제 시간을 많이 허비하는 게 밥 먹으려면 밥 준비해야지 설거지해야지 뭐 이런 시간을 많이 이제 그런 곳에 하려 하다 보니까 성경을 읽을 시간이 많이 없잖아요. อย่างผู้คนเนี่ยจะเสียเวลาเยอะมากเลยครับอย่างเป็นตอนเตรียมกับข้าวทำกับข้าวหรือว่าตอนที่ล้างจานเนี่ยผู้คนก็จะเสียเวลาไปเยอะมาก 하여튼 하루 종일 이제 성경만 읽으니까 แต่พอตลอดทั้งวันครับอ่านแต่พระคัมภีร์ 자, 물론 배도 고프지만 성경 말씀 안에 이렇게 이끌려 가니까 그런 뭐 배고픈 것도 있고 이제 성경을 읽습니다. แน่นอนว่าตลอดทั้งวันเนี่ยก็จะมีหิวด้วยแต่ว่าก็ทั้งวันเนี่ยก็จะได้อ่านพระคัมภีร์กับ 하여튼 그때 제가 성교학교를 이제 갔을 때가 겨울이었는데 อย่างตอนที่ผมเข้าโรงเรียนมิชชันนารีเนี่ยก็เป็นฤดูหนาว 사실 겨울 얼마나 춥습니까? ฤดูหนาวจะหนาวขนาดไหนครับ 요새 뭐 이제 태국 뭐 한 20도 막 이렇게 내려가도 춥다고 하는데 อย่างผู้คนครับถ้าประเทศไทยเนี่ยอุณหภูมิลงไปถึงแค่20 องศาเนี่ยก็พูดว่าหนาวแล้ว 한국 겨울은 이제 진짜 영하로 내려가기 때문에 진짜 추워요. อย่างประเทศเกาหลีเนี่ยเวลาฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะติดลบครับก็จะหนาวมาก 밖에 이제 나가면 막 물들이 금방 얼어버리잖아요. ๆพอออกไปข้างนอกครับน้ำก็จะแข็ง 그러니까 이제 밖에서 뭐 나가서 이렇게 활동하는 게 무척 힘들 때죠. เวลาที่ออกไปข้างนอกเขาทำกิจกรรมอะไรก็จะลำบากมากๆครับ 근데 이제 하여튼 그 이제 방 안에는 그래도 따뜻한 이제 보일러가 있어서 따뜻하죠. อย่างในห้องครับมันก็จะมีฮีตเตอร์อยู่อันนั้นก็จะรู้สึกอบอุ่น 지금은 이제 한국의 이제 모든 집들이 보일러가 다 설치가 돼가지고 뭐 겨울에도 뭐 반팔만 입어도 생활할 만큼 이제 다 시설이 잘 돼 있습니다. อย่างตอนนี้ที่บ้านเมืองครับในบ้านของประเทศเกาหลีตอนนี้เพราะว่าด้วยความที่พวกมีการติดตั้งอะไรต่างๆเหล่านี้ทำให้ถึงแม้ว่าจะใส่แค่เสื้อแขนสั้นเนี่ยก็อยู่ในบ้านได้แล้ว 제가 이제 성교학교를 이제 갔을 때가 1985년도였으니까 อย่างตอนที่ผมไปเข้าโรงเรียนมิชชันนารีครับก็เป็นปี 1985 ครับ
벌써 이제 거의 이제 40년이 지나가는 거네요. ก็น่าจะผ่านมาเป็นประมาณ40 ปีแล้ว 그때 이제 우리 선교인은 어려웠을 때죠. เป็นตอนที่คริสตจักรของเราก็ยากลำบากครับ 목사님도 이제 대구에서 사시다가 이제 서울로 이제 막 이사 온 때가 이제 84년도에 이사 온 것 같은데. อย่างตอนที่อาจารย์เนี่ยอาศัยอยู่ที่แทกูแล้วเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่กรุงโซลเนี่ยก็จะเป็นปี 84 ครับ 그러니까 아직 우리 이제 목사님 교회지만은 박 목사님 교회지만 아직 건물도 없어가지고 ถึงแม้ว่าจะเป็นโบสถ์ของอาจารย์พาร์คเองก็ตามครับก็ยังไม่มีตึกเป็นของตัวเอง 뭐 이거 이 건물에 한 이 지금 예배당이 한 4분의 1 정도밖에 안 되는 거죠. ก็คือขนาดเนี่ยก็คือไม่ได้1/4ของที่นี่เลยครับ 그것도 이제 전세를 얻어가지고 이렇게 있는데 แล้วก็เป็นการเช่าด้วยครับ 우리 선교학생이라고 해서 뭐 이렇게 방을 뭐 좋은 방을 주는 게 아니고 เราบอกว่าต่อให้เราเป็นนักเรียนมิชชันนารีเราก็ไม่ได้อยู่ในห้องที่ดี 이렇게 강대상이 있으면 이 앞에 공간이 이렇게 좀 남잖아요. อย่างถ้าเกิดว่าเรามีแท่นนมัสการตรงธรรมาสน์อยู่ตรงนี้ครับมันก็จะมีพื้นที่เหลือข้าง 이 대기실처럼 이렇게 합판으로 이제 막았습니다. ๆมันก็คือจะเหมือนว่าเป็นห้องรอก่อนที่จะขึ้นมาบนเวทีครับแล้วก็จะเอาอะไรมาขวางกั้นเอาไว้เป็นห้อง 우리 이제 건물이 아니니까 보일러 시설이나 이런 시설을 못 하니까 แล้วพอด้วยความที่มันไม่ใช่ตึกของเราเราจะมาติดตั้งฮีตเตอร์อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ 난로 연탄 난로를 갖다 놨는데 ก็คือจะเหมือนกับเป็นถ่านที่เป็นฮีตเตอร์มากกว่าครับ 그 검정 흙으로 만든 탄이에요. ก็คือเป็นถ่านที่มันไม่ใช่เป็นถ่านสีดำๆนะครับที่เป็นถ่านที่เราไว้เผาไฟ 그러면 그게 이제 타기 전에는 까만데 그게 다 타고 나면 이제 하얘요. อย่างถ่านเนี่ยปกติก่อนที่มันจะถูกเผาเนี่ยมันจะเป็นสีดำแต่พอเผาหมดแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีขาว 자, 그러면 이제 그걸 갈아줘야 되는데 แล้วก็จะต้องเปลี่ยนเรื่อยๆครับ 갈아주면 막 무척 방이 추워요. พอตอนที่เราเปลี่ยนเนี่ยห้องก็จะหนาวมาก 그게 이제 막 이렇게 좀 열을 받아가지고 타면은 그때는 방이 좀 막 무척 뜨거울 정도로 막 아주 따뜻한데 ๆเพราะว่าถ่านครับเราก็จะต้องได้เผาไฟก่อนสักแป๊บหนึ่งให้มันร้อนมันถึงตอนนั้นถึงจะอุ่น 그게 이제 무슨 말이냐면 연탄을 막 가르면은 저 춥고 อย่างตอนที่เปลี่ยนถ่านแรกๆเนี่ยก็จะหนาว 한 2시간 정도 돼야 이제 연탄이 이제 불이 달가져가지고 이제 방이 따뜻한데 แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสักประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเริ่มร้อนครับแล้วตอนนั้นห้องถึงจะอุ่น 감기는 언제 걸리는 줄 압니까? ไข้หวัดเนี่ยติดตอนไหนรู้ไหมครับ 갑자기 추운 데 있다가 막 더운 데 간다거나 อย่างเวลาบางทีเราอยู่ในที่หนาวๆแล้วเราอยู่ดีๆเข้าไปในที่ที่มันร้อน 더운 데 있다가 추울 때 이렇게 가면 갑자기 이제 몸이 적응을 못 하니까 이제 감기 걸린단 말이에요. แล้วก็อย่างเวลาที่เราอยู่ในอากาศร้อนอยู่ดีๆเข้าไปในที่ที่มันอากาศหนาวเนี่ยร่างกายจะไม่สามารถปรับตัวได้แล้วตอนนั้นก็จะเป็นไข้หวัดครับ 진짜 추운 곳에 있는 사람은 참 감기 안 걸려요. อย่างจริงๆคนที่อยู่ในที่หนาวมากๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นหวัด 계속 อะไรครับ 추운데 적응을 하니까 เพราะว่าเขาปรับตัวแล้วกับอากาศที่มันหนาว 근데 언제 감기 걸린다고요? แต่ว่าเขาจะเป็นไข้หวัดตอนไหน 추운 ค 데 รับ 있다가 더운 데 간다거나 ก็คืออยู่ในที่หนาวแล้วไปในที่ร้อน 더운 데 있다가 추운 데 갈 때 หรือว่าตอนที่อยู่ในที่ร้อนแล้วไปในที่หนาว 감기 잘 걸리고요. เป็นแบบนี้ก็จะติดหวัดง่ายๆครับ 요새 태국 사람들 할머니 할아버지를 많이 죽어요. อย่างช่วงนี้ครับอย่างคุณตาคุณยายที่ประเทศไทยเนี่ยก็เสียชีวิตกันเยอะ 갑자기 추워져가지고 เพราะว่าอยู่ดีๆอากาศก็หนาวขึ้นมา 몸이 이제 그걸 적응을 못해가지고 ร่างกายไม่สามารถจะปรับตัวได้ 네, 그렇게 죽는 사람들이 많은데 แล้วก็เลยตายครับ 자, 하여튼 제가 이제 선교학교 들어가가지고 뭐 이제 한 금식하고 막 그러니까 이제 몸도 약해지죠. อย่างตอนที่ผมเข้าไปโรงเรียนมิชชันนารีครับตอนนั้นก็ต้องอดอาหารด้วยร่างกายมันก็อ่อนแอลง 그래 방도 이렇게 너무 추우니까 추워가지고 갑자기 막 연탄 난로가 막 이제 막 데펴지면은 너무 더웠고 อย่างมันในปกติหนาวครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาเผาถ่านเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ร้อน
그래서 제가 이제 감기 걸렸는데 ผมก็เลยเป็นหวัดตอนนั้น 이제 우리 방에 이제 총각들만 살았어요. อย่างตอนนั้นห้องของพวกผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่คนหนุ่มที่ยังไม่มีครอบครัว 여섯 명 정도 이제 총각들만 사는데 ก็จะมีพวกคนหนุ่มพวกนี้ประมาณ6คนครับ 제가 이제 감기 걸리니까 แต่พอผมเป็นหวัด 그 우리 이제 성교학생 중에 이제 반장이 나한테 그러는 거예요. แล้วก็จะมีหัวหน้านักเรียนมิชชันนารีก็ได้มาพูดกับผมครับ 너 감기 걸려가지고 우리하고 자면 우리가 감기 걸리니까 ถ้าเธอเป็นหวัดแล้วมานอนกับพวกเราเนี่ยเราก็จะเป็นหวัดไปด้วยนะ 그럼 밖에 가서 자라는 거예요. งั้นไปนอนข้างนอก 밖에는 무척 추운데 ข้างนอกนี่หนาวมากๆครับ 그래도 밖에는 연탄 난로도 없는데 ข้างนอกเนี่ยไม่มีกระเตาถ่านอะไรให้มาเผา 근데 예배당에서 자라는 것도 밖에 예배당에 자라는 것도 아니고 แต่ไม่ได้บอกว่าให้ออกไปนอนข้างนอกห้องนมัสการนะครับ 청소 도구함 있는 데 가서 자라는 거지. ก็คือเขาบอกให้ไปนอนในห้องเก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาด 자, 여러분 이제 그렇게 이제 어떤 때는 뭐 그 같이 살고 있는 사람이 나를 막 버리는 것 같은 느낌을 받을 때 อย่างตอนที่บางครั้งครับเรารู้สึกว่าเราได้รับการทอดทิ้งจากคนที่เราอาศัยอยู่ด้วย 뭐 진짜 저 형제가 나를 사랑하나? บาร์เดอร์คนนั้นรักฉันจริงๆหรือเปล่า 거기까지만 생각하면 괜찮은데 ถ้าคิดแค่นั้นก็ไม่เป็นอะไร 하나님이 나를 버리는 거 아닌가? พระเจ้าทิ้งฉันหรือเปล่า 내가 몸이 약해졌을 때는 병들면 하나님이 나를 버리는 거 아닌가? ตอนที่ฉันร่างกายอ่อนแอแล้วเป็นโรคพระเจ้าทิ้งฉันหรือเปล่า 이 교회는 진짜 사랑이 있는가? ที่โบสถ์แห่งนี้มีความรักจริงหรือเปล่า 자꾸 이런 어떤 의심 막 불평이 마음에 막 일어난단 말이죠. มีแต่ความสงสัยแล้วก็ความไม่พอใจเกิดขึ้น 한참 먹을 때고 뭐 이렇게 젊었을 때인데 จริงๆแล้วเป็นตอนที่ยังหนุ่มสาวอยู่ 뭐 성교학교 들어가자마자 금식하죠. พอเข้าไปโรงเรียนมิชชันนารีปุ๊บก็ได้ต้องอ 뭐 ดอาหารเล 돈 ย 없으니까 이제 걸어서 이제 다녀야죠. พอไม่มีเงินครับจะไปที่ไหนมาไหนก็ต้องเดิ 뭐 น 감기 걸리면 뭐 약 사 먹을 돈이 있습니까? พอไม่สบายก็จะมีเงินซื้อยา 아니 นะครับ 감기 걸렸으니까 따뜻한 곳에 와서 자라고 하면 좋은데 จริงๆแล้วถ้าเป็นหวัดแล้วบอกให้มานอนในที่อบอุ่นก็คงจะดี 감기 걸렸으니까 너가 우리하고 함께 자면 우리 감기 옮기니까 너 밖에 창고에 가서 자. เพราะว่าเธอเป็นหวัดเนี่ยมานอนกับพวกเราเดี๋ยวเราจะติดหวัดไปด้วยเพราะฉะนั้นไปนอนในห้องเก็บของซะ 그런 말을 들을 때 막 그 형제에 대한 미움, 원망, 의심 이런 게 막 마음에 올라오잖아요. พอได้ยินคำเหล่านี้ครับในใจก็มีแต่ความสงสัยความเกลียดชังกับบาร์เดอร์ 하나님 감기 낫게 해주세요 하고 기도해도 ต่อให้อธิษฐานว่าพระเจ้าได้โปรดให้ฉันช่วยให้ฉันเนี่ยหายไข้หวัด 감기가 빨리 나아요. แต่ไข้หวัดมันหายไวไหมครับ 어떤 때는 감기 걸리면 한 달도 가죠. อย่างบางคนเนี่ยเป็นหวัดทีก็ใช้เวลาเป็นเดือน 어떤 사람은 막 두 달도 가고. บางคนใช้เวลา2 เดือนก็มี 그러면 그때 어떤 생각을 해요? ตอนนั้นคิดยังไงครับ 하나님이 내가 기도하는데 기도도 안 들어주고 พระเจ้าขนาดฉันอธิษฐานเนี่ยก็ไม่ฟัง 내가 진짜 여기 교회에 있으면 하나님이 나를 복 주시겠나? ฉันอยู่ที่โบสถ์เนี่ยพระเจ้าจะให้พระพรกับฉันหรือเปล่า 그런 믿음이 자꾸 이제 사라지는 거예요. ทำให้ความเชื่อนี้มันค่อยๆหายไปค่ะ 아, 내가 미쳤지. 내가 대학교 졸업해가지고 이렇게 막 고생하면서 살 필요가 뭐가 있나? ฉันเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วเพราะว่าฉันเรียนจบแล้วทำไมฉันจะต้องมาทุกข์ทรมานอะไรแบบนี้ 아, 다른 친구들은 대학교 졸업해가지고 좋은 직장 얻어가지고 뭐 월급 많이 받고 편안하게 사는데 อย่างเพื่อนคนอื่นเนี่ยพอเรียนจบแล้วเขาก็ได้งานดีๆแล้วก็ได้เงินใช้ชีวิตที่สบาย 나는 이게 뭐야? ฉันอะไรของฉันเนี่ย 뭐 감기 걸렸다고 해서 약 사 먹을 돈도 없죠. บอกว่าเป็นไข้หวัดก็จริง แต่ว่าไม่ได้มีเงินจะซื้อยาด้วย 저 ซ้ำ 형제들은 이기적인 사람들 자기만 사랑하고 내가 감기 걸렸다고 막 오히려 나를 밖에 쫓아내고 อย่างพวกบาร์เดอร์เนี่ยเป็นคนเห็นแก่ตัวนะเพราะว่าบอกว่าฉันน่ะเป็นไข้หวัดแล้วก็ไล่ฉันออกมาที่นี่ 아, 저런 형제들한테 내가 뭘 배우겠나 ฉันจะเรียนรู้อะไรจากพวกเขาได้เหรอ 막 그 형제들이 미운 마음이 더 큰 거예요. ทำให้มีใจที่เกลียดชังพวกบาร์เดอร์ครับ 내가 언제까지 이렇게 살아야 되나 ฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้จนถึงเมื่อไหร่ 내가 이걸 이길 만한 힘이 없잖아요. ผมไม่ได้มีเรี่ยวแรงจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ครับ 그게 모든 게 이제 그때부터는 이제 막
성경 읽기도 싫고요. ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะอ่านพระค 전도하러 나가는 것 자체도 막 너무 막 힘들고 나가서 뭘 전도하겠습니까? ำก็ก็ไม่อยากจะออกไปเผยแพร่แล้วจะออกไปเผยแพร่อะไรได้ครับ 자, 하여튼 우리들은 이렇게 신앙생활을 하다가 좀 어려운 일이 있으면 อย่างพวกเราครับตอนที่เราใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแล้วมีเรื่องที่มันยากลำบาก 우리는 어떤 생각을 자주 합니까? ตอนนั้นเราคิดยังไงครับ 하나님이 나와 함께 계시나? พระเจ้าจะอยู่ร่วมกับฉันจริงๆหรือเป 내가 ล่า 기도하면 하나님 들어주시나? ถ้าฉันอธิษฐานพระเจ้าจะฟังไหม 하나님이 나와 함께 하지 않는 것 같은 생각이 막 강하게 일어날 때 ตอนที่มีความคิดที่ว่าพระเจ้าเนี่ยก็ไม่อยู่ร่วมกันกับฉัน 내가 기도해도 하나님이 들어주지 않는 것 같은 생각이 막 가득할 때 ตอนที่เรามีความคิดเต็มไปทั้งหมดว่าต่อให้ฉันอธิษฐานพระเจ้าก็จะไม่ตอบรับ 자, 그리스도인들이 이제 신앙생활 하다가 어려운 게 바로 이제 그런 일들이 마음에서 일어나면 이걸 이길 만한 힘이 없잖아요. จริงๆแล้วสำหรับคริสเตียนครับการที่เราใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแล้วเรื่องที่ยากก็คือตอนที่เรามีความคิดแบบนี้แล้วเราไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเอาชนะมัน 그리고 그런 어떤 생각 거기에만 집중을 해버리기 때문에 แล้วความคิดก็จะสนใจอยู่แค่เรื่อ 뭐 งนั้ 다른 น 사람이 무슨 얘기를 해도 다른 사람의 말이 내 마음에 남지를 않는 거예요. ไม่ว่าใครจะมาพูดอะไรครับคำพูดของเขาก็ไม่หลงเหลืออยู่ในใจ 오히려 막 그렇게 하는 나한테 뭐 교제를 해주는 사람도 막 이제 미운 거죠. ก็เลยเกลียดชังคนที่มาสามัคคีธรรมด้วยซ้ำครับ 자, 모든 일이 내가 생각하는 대로 안 될 때 อย่างทุกเรื่องครับตอนที่มันไม่เป็นไปตามความคิดของเรา 우리는 쉽게 이제 좌절을 하고 원망할 때가 많습니다. ก็มีตอนที่เรากล่าวโทษแล้วก็มีแต่คำบ่นครับ 자, 자, 오늘 이제 제가 좀 먼저 이런 얘기를 꺼내는 이유는 뭐냐면 เหตุผลที่วันนี้ตอนเช้านี้ผมได้พูดเรื่องนี้ก่อนก็คือ 우리는 하나님이 나에게 내가 기도하는 거 안 들어준다는 생각이 더 많을 때가 많고 สำหรับพวกเราครับเรามีตอนที่เราคิดว่าพระเจ้าจะไม่ตอบรับคำอธิษฐานของ 저 ฉันได้เยอะ 같이 กว่า 이렇게 살고 있었던 형제가 나를 진짜 사랑하는 게 아니고 나를 미워한다는 생각이 들을 때 อย่างตอนที่มีความคิดว่าบราเดอร์ที่อาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ได้รักฉันแต่เกลียดฉัน 뭐 하나님이고 뭐 교회고 막 이제 다 한 장 막 버리고 내 맘대로 살고 싶은 마음이 막 일어날 때가 있단 말이죠. ก็จะมีตอนที่รู้สึกว่าจะโบสถ์จะพระเจ้าอะไรอยากจะทิ้งให้หมดแล้วใช้ชีวิตตามใจฉัน 자, 우리는 그럴 때 내 생각에 막 이끌려서 내가 생각하고 있는 것이 잘못됐다는 마음이 전혀 없습니다. ไม่ได้มีความคิดเลยว่าสิ่งที่ฉันเนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 하나님이 내 기도를 안 들어준다고만 생각하고 คิดแต่แค่ว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ฟัง 하나님이 คำอธิษฐาน 나와 ของฉัน 함께하지 않는다고만 생각하고 있지 คิดแค่ว่าพระเจ้าไม่อยู่ร่วมกันกับฉัน 하나님은 그때 나에게 뭐라고 말씀하실까? ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าพูดอะไรกับฉัน 그건 별로 관심 없지요. ไม่ค่อยสนใจครับกับสิ่งนี้ 그때 하나님은 나에게 뭐라고 말할까요? ตอนนั้นพระเจ้าจะพูดอะไรกับเราครับ 넌 내 말 안 듣잖아. เธอไม่ฟังคำพูดของฉัน 말씀 안 믿잖아. เธอไม่เชื่อพระค 내가 진짜 말씀을 안 믿는다는 생각은 별로 없어요. ำไม่ค่อยมีความคิดค่ะว่าผมเนี่ยแบบตัวผมไม่เชื่อพระค 내가 하나님의 음성을 들으려고 하지도 않는 내가 그런 사람이라고 인정하기 싫은 거예요. ำไม่อยากจะยอมรับครับว่าผมเป็นคนที่ไม่อยากจะฟังพระค 자, 우리 마음에는 어떤 생각이 아주 강합니까? ำในจิตใจของเราเนี่ยมีความคิดอะไรที่มันแข็งแกร่งครับ 왜 그런 생각에 이끌려 가겠습니까? ทำไมถึงโดนลากไปด้วยความคิดแบบนั้น 내가 나를 섬길 때 ตอนที่เราปฏิบัติตัวเอง 내가 나를 높이고 살 때 ตอนที่เรายกย่องตัวเองขึ้นสูง 그런 것들이 이제 문제가 될 때가 있다는 겁니다. ก็จะมีตอนที่สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาครับ 사실 내 마음이 낮아 있으면은 ถ้าเกิดว่าใจของเราทอมอยู่ 그런 게 문제가 안 될 수 있는데 ก็อาจจะไม่เป็นปัญหาครับ 근데 언제 그런 게 문제가 된다고요? แต่เมื่อไหร่ครับที่เป็นปัญหา 내 마음이 하나님보다도 높아 있을 때 이제 그런 게 이제 문제가 될 때가 있고요. ตอนที่จิตใจของเราเนี่ยอยู่สูงยิ่งกว่าพระเจ้า 또
내가 나만 섬기고 내 육체만을 생각할 때 이제 그런 생각에 빠진다는 겁니다. ตอนที่เราปฏิบัติเพียงแค่ตัวเองครับเราจะจมลงไปสู่ความคิดแบบนี้ 자, 지금 오늘 먼저 제가 이렇게 서두에 이런 얘기를 하는 이유는 เหตุผลที่ตอนเริ่มผมได้พูดเรื่องนี้นะค 자, รับ 오늘 먼저 우리는 이런 걸 생각을 해야 된다는 겁니다. เราจะต้องคิดถึงสิ่งนี้ก่อน 내 마음의 위치가 어디? ไหนครับ 내가 내 편에 서 있나? อยู่ในฝ่ายของฉันหรือเปล่า 내가 하나님 편에 있나? หรือว่าอยู่ในฝ่ายของพระเจ้า 우리의 마음의 위치가 어디에 있었을 때 원망 불평이 커가겠습니까? ตำแหน่งของจิตใจของเราอยู่ที่ไหนครับ ถึงได้มีคำบ่นและความไม่พอใจมากขึ้น 내가 육신을 섬기고 내 편에 서서 살기 때문에 ตอนที่เราปฏิบัติเนื้อหนังของเราแล้วยืนอยู่ฝ่ายของเรา 내가 나를 사랑할 때 이제 그런 생각이 나를 이끌어가는 거죠. ตอนที่รักตัวเองครับก็จะถูกลากไปด้วยความคิดเหล่านี้ 그러니까 내가 시험을 들었을 때 가만히 되돌아 보면 อย่างตอนที่เราถูกทดลองครับแล้วเราลองย้อนกลับไปมอง 아니 ดู 내가 감기 걸렸는데 ฉันเนี่ยเป็นหวัด 왜 나를 저 창고에 가서 자라고 그래? ทำไมถึงให้ฉันไปนอนในห้องเก็บของ 저 형제는 날 미워하는 것 같아. บาร์เดอร์คนนั้นน่าจะเกลียดฉัน 자, 그런 생각에 빠지니까 พอจมไปกับความคิดนี้ครับ 모든 게 불평, 원망이 내 마음에 가득하고. ทำให้ความไม่พอใจคำบ่นเต็มไปในใจของผมครับ 근데 사실 냉정하게 다시 생각해봐요. ถ้าลองคิดดูดีๆนะคะ 내가 지금 그때 어떤 사람입니까? 내 이치가 뭡니까? แต่ตำแหน่งของผมตอนนั้นคือคนแบบไหนครับ 성교학교 훈련 받으러 갔단 말이죠. จริงๆแล้วคือไปรับการฝึกฝนเป็นนักเรียนมิชชันนารี 훈련이라는 것은 그런 것을 이길 수 있는 그 훈련하는 건데 การฝึกฝนก็คือจะต้องเป็นการฝึกฝนให้สามารถเอาชนะสิ่งแบบนี้ได้ 내가 지금 그걸 훈련 받을 만한 마음의 자세가 되어 있습니까? ตอนนั้นจิตใจของผมเนี่ยพร้อมที่จะได้รับการฝึกฝนไหมครับ 내가 훈련 받고 싶은 마음이 하나도 없을 때 อย่างตอนที่ผมเนี่ยไม่ได้มีใจที่อยากจะได้รับการฝึกฝน 그런 게 다 문제가 되는 거예요. ทุกอย่างเลยกลายเป็นปัญหาทั้งหมดครับ 아, 돈도 없이 매일 걸어 다녀야 돼. ทำไมไม่มีเงินเราจะต้องเดิน 아이, 감기 걸렸는데 약도 사 먹을 돈도 없잖아. เป็นหวัดเนี่ยแต่ไม่มีเงินจะซื้อยาแก้หวัด 내가 ด้วยซ้ 언제까지 이렇게 살아야 돼? ำฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้จนถึงเมื่อไหร่ 자, 이런 생각을 자꾸 받아들이잖아요. แล้วรับความคิดนี้เรื่อยๆครับ 그 생각에 내가 이끌려가고 있다는 것은 การที่ถูกลากไปด้วยความคิดนี้ 내가 하나님의 종으로 지금 살 마음의 자세가 있습니까? ผมมีจิตใจที่อยากจะเป็นพร้อมที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าไหมครับ 내가 지금 사단의 종으로 살고 있습니까? ผมได้ใช้ชีวิตเป็นทาสของมารซาตาน 그때 당시는 그걸 생각할 여유도 없어요. ตอนนั้นผมไม่มีความคิดแบบนี้ด้วยซ้ำครับ 우리가 시험에 들으면 ตอนที่เราถูกทดลอง 그냥 그런 것을 깊이 생각할 만한 여유도 없이 사단이 준 생각에 막 이끌려가기 때문에 เพราะว่าเราถูกลากไปโดยความคิดของมารซาตานครับไม่ได้มีช่องว่างอะไรให้เราได้คิดเรื่องแบบ 모든 นี้ 게 เลย 이제 불평이 내 마음에 가득가득 쌓이게 되는 겁니다. ทำให้ในใจเนี่ยมีแต่ความไม่พึงพอใจอยู่ในใจครับ 자, 제가 조금 전에 얘기한 것처럼 เหมือนกับที่ผมพูดก่อนหน้านี้ 내가 시험에 들면 ตอนที่ถูกทดลอง 교회는 사랑이 없는 것 같아. เหมือนกับที่โบสถ์เนี่ยไม่มีความรัก 하나님이 나를 버린 것 같아. เหมือนกับพระเจ้าเนี่ยทิ้งฉัน 그 생각만 믿고 있지. ผมเชื่อแค่นั้นครับ 하나님이 지금 나에게 뭐라고 말씀하고 계시나? แต่ว่าตอนนี้พระเจ้าได้พูดอะไรกับผม 이건 전혀 생각 안 해요. ไม่คิดเลยครับ 너가 진짜 하나님의 말씀을 믿어? เธอเชื่อพระคำของพระเจ้าจริงๆหรอ 자, 훈련이라는 건 뭡니까? อะไรคือการฝึกฝนครับ 자, 제가 자주 얘기하죠. ผมก็พูดบ่อยๆครับ 욥기 말씀 하나 보겠습니다. จะขอดูในพระคำโยบนะครับ 욥기 23장 ในโยบบทที่ 23 ครับ 10절 ข้อที่ 나의 가는 길은 오직 그가 아시나니 그가 나를 단련한 후에 내가 정금같이 나오리라. 10ด้วยว่าพระองค์ทรงทราบทางที่ข้าไป เมื่อพระองค์ทรงทดสอบข้าแล้วข้าก็จะเป็นอย่างทองคำ 내가 지금 가고 있는 길은 하나님만 아셔요. ทางที่ผมกำลังไปมีเพียงแค่พระเจ้าที่รู้ครับ 근데 나를 훈련할 때 แ
แต่ตอนที่พระองค์ทรงฝึกฝน 어떻게 한다고요? ทำยังไงครับ 정금같이 한다는 이 말이 무슨 말입니까? จะทำให้เป็นอย่างทองคำนี้หมายความว่ายังไงครับ 만약에 이 강대상만한 돌이 있다면 ถ้าสมมติว่ามันมีหินที่ใหญ่เท่ากับแท่นธรรมาสนี้นะคะ 이제 돌 중에 금이 조금 있는 그것을 이제 금광석이라고 말해요. เราก็จะถ้าข้างในหินนั้นครับมีทองคำอยู่แม้แต่นิดเดียวเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นแร่ทองคำ 이만한 강대상만한 돌이 있는데 ก็คือมีหินอันใหญ่เท่ากับธรรมาสนี้ 만약에 이런 큰 강대상만 돌에 이만큼 컵만큼만 돌이 있으면은 그건 진짜 가치 있는 금광석이에요. ก็คือถ้าเกิดว่าภายในหินที่ใหญ่เท่ากับแท่นธรรมาสนี้แล้วภายในเนี่ยมีแร่ทองคำที่ใหญ่เท่ากับแก้วนี้ครับก็คือจะเป็นสิ่งที่มีค่ามาก 그런 돌은 거의 없고요. แต่ว่ามันไม่ค่อยมีหินแบบนั้นหรอกครับ 막 컵 뚜껑만큼도 없어요. คือมันไม่ค่อยมีทองใหญ่ขนาดนั้นหรอกครับมีแค่นี้แค่ฝาแก้ว 근데 이렇게 큰 돌에서 แต่สำหรับหินที่ใหญ่แบบนี้ 뚜껑만한 만큼 있는 돌을 어떻게 캐냅니까? เขาจะเอาแร่ทองคำที่ไซส์มันขนาดแค่ฝาแก้วออกมาได้ยังไงครับ 그걸 어떻게 이제 정제를 해가지고 분리시켜가지고 꺼내냐면 คือเขาจะกลั่นออกมาให้ได้เพื่อที่จะแบ่งระหว่างหินกับทองคำออกมา 이런 돌을 막 용광로가 한 불이 한 3천도 4천도 이렇게 타고 있는 그런 불 속에 넣어버리면 ถ้าเกิดว่าเราเอาหินพวกนี้ครับไปโยนลงไปในไฟที่มันจะเป็นประมาณ300หรือ400องศา 쌈러이가 아니 실러이 용사가 아니고 3천 ขอโทษนะครับ 3,000 แล้วก็ 4,000 นะครับ 4,000 องศา 그런 용광로에 넣으면 이게 녹아버려요. ก็ 돌이 녹아버려요. ถ้าโยนลงไปนะครับหินก็จะละลาย 뭐 철 같은 것도 그렇게 단단하지만 용광로에 들어가면 물처럼 되잖아요. อย่างถ้าเกิดว่าต่อให้เป็นเหล็กครับถึงแม้เหล็กมันจะแข็งแค่ไหนแต่ถ้าเข้าไปในเตาหลอมแบบนั้นครับมันก็จะละลาย 그때 이제 금은 금대로 구리는 굴, 철은 철대로 이렇게 다 분리가 되는 거예요. อย่างตอนนั้นเองครับทุกอย่างมันจะถูกแยกกันออกมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเหล็กหรือเป็นหินหรือว่าเป็นทองทุกอย่างมันจะถูกแยกออกมา 돌 같은 나를 그런 불구덩이에 던져서 이제 금으로 이제 정제하는 과정인 거죠. คือหมายความว่ามันเป็นขั้นตอนที่ชั้นที่เป็นเหมือนกับหินเนี่ยพระเจ้าก็คือจะโยนเข้าไปในเตาหลอมแล้วก็จะออกมาเป็นทองคำ 만약에 내가 돌인데 던져질 때 อย่างต่อให้ถ้าสมมติว่าผมเนี่ยเป็นหินแต่ตอนที่ถูกโยนเข้าไป 어디다가 용광로에 던져질 때 สมมติว่าโดนโยนเข้าไปในเตาหลอม 왜 나를 용광로에 버립니까? มาทิ้งฉันไว้ในเตานี้ทำไม 난 용광로에 들어가기 싫어요. ฉันไม่อยากจะเข้าไป 그런 돌이 있다면 그런 금광석이 있다면은 그 금광석 속에 있는 금은 캐낼 수가 없어요. 분리될 수가 없어요. อย่างถ้ามันมีหินแบบนั้นต่อให้มีแร่ทองคำครับก็ไม่สามารถจะนำแร่ทองคำออกมาจากหินนั้นได้ 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 내 속에 예수 그리스도가 있는데 ในตัวผมมีพระเยซูคริสต์ 내 육신의 생각, 육신의 덩어리가 너무 커가지고 แต่ถ้าเกิดว่าก้อนเนื้อแห่งกับเนื้อหนังของเราเนี่ยมันใหญ่โต 내 속에 예수님이 안 나타나는 거예요. พระเยซูในตัวผมก็ไม่สามารถปรากฏออกมาได้ครับ 그런 나를 용광로가 던져서 금으로 나를 단련해서 금을 만드는 과정이에요. มันคือขั้นตอนที่พระเจ้าเนี่ยโยนเราลงไปเพื่อที่จะทำให้เตาหลอมแล้วก็จะกลั่นออกมาเป็นทองคำครับ 근데 우리는 그런 훈련을 받을 때 그런 속으로 들어가면 อย่างตอนที่เราได้รับการฝึกฝนแล้วเข้าไปในเตา 100명이면 100명 거의 도망 나와요. แต่ผู้คนเนี่ยต่อให้สมมุติว่าเข้าไป100 คนนะครับ100 คนนั้นก็หนีออกมาทั้งหมด 1000명이면 1000명 다 도망 나와요. 1,000 คนต่อให้เป็น1,000 คนก็1,000 คนหนี 이 ออกมา 교회에 이렇게 오래 있을 수 없는 이유가 เหตุผลที่ผู้คนไม่สามารถจะอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้ได้นานก็ 그런 คือ 훈련을 이렇게 조금 하면 ถ้าเกิดว่าเราฝึกอะไรนิดหน่อย 대부분의 사람들은 คนส่วนมากครับ 다 도망가 버려요. ก็จะหนีไปทั้งหมด 하나님 우리를 정금으로 만드는 과정인데 เป็นขั้นตอนที่พระเจ้าจะทำให้เรากลายเป็นทองค 정금으로 되고 싶지 않는 거죠. ำแต่ว่าไม่อยากจะเป็นทองคำครับ 만약 내가 지금 이런 얘기를 하는 이유는 เหตุผลที่ผมพูดเรื่อง 만약에 นี้ 내가 그때 그 생각을 믿고 내가 도망갔다면 ถ้าเกิดว่าตอนนั้นผมเชื่อความคิดนี้แล้วหนีไป
나는 이 자리에 있을 수가 없죠. ผมไม่สามารถจะยืนอยู่ที่นี่ได้ครับ 내가 계속 복음을 전할 수가 없죠. ไม่สามารถจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐเรื่อยๆครับ 근데 진짜 감사한 것은 แต่สิ่งที่น่าขอบคุณก็คือ 내가 그런 어떤 시험을 이길 만한 의지나 인내나 이런 게 나에게는 없었습니다. จริงๆแล้วสำหรับผมครับไม่ได้จะมีความตั้งใจหรือความอดทนที่จะสามารถเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้เลย 하나님이 나를 길이 참아 주셔서 แต่ว่าเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยก็อดทนอยู่ 내가 이 자리에 설 수 있었던 거지. ทำให้ผมสามารถยืนอยู่ที่นี่ได้ 세상 사람 같으면 내가 원망할 때 อย่างถ้าเป็นคนทางโลกครับถ้าเกิดว่าผมมีคำบ่น 내가 당연히 버려져야 될 사람인데 ผมจะต้องเป็นคนที่จะต้องถูกทิ้งอยู่แล้ว 내가 세월이 지나서 이렇게 생각해 보면 เมื่อเวลาผ่านมาแล้วผมก็ได้ลองคิดดู 내가 원망할 때 내가 불평하고 의심할 때 버림받아도 마땅한데 อย่างตอนที่ผมเนี่ยไม่พอใจมีคำบ่นแล้วก็ไม่มีความไม่เชื่อเนี่ยผมควรจะต้องถูกทิ้ง 하나님이 나를 길이 참아 주시고 แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงอดทน 나를 불쌍히 여겨 주셔서 내가 이 자리에 서 있는 거지. และพระเจ้าก็ให้ความเมตตาผมเลยยืนอยู่ที่ 내가 뭐 นี้ 믿음이 있어서 이 자리에 서 있다고 말할 수 없습니다. คือไม่สามารถจะพูดได้เลยครับว่าผมเนี่ยมีความเชื่อก็เลยยืนอยู่ที่นี่ 하나님이 그때 나를 훈련하고 계셨는데 พระเจ้าเนี่ยเป็นคนฝึกฝน 나를 지금 정금으로 만들어 가고 있다라고 내가 믿지 않았던 거죠. ผมไม่ได้เชื่อเลยด้วยซ้ำครับว่าตอนนี้ผมกำลังจะกลายเป็นทองคำ 나는 뭐만 믿고 있었습니까? ตอนนั้นผมเชื่ออะไรครับ 에이, 저 형제가 나를 미워하는 거야. บาร์เดอร์คนนั้นน่ะเกลียดฉัน 아니, 교회는 사랑이 없는 거야. ที่โบสถ์เนี่ยไม่มีความรัก 사단이 주는 생각을 내가 믿고 있지. เชื่อแค่ความคิดของมารซาตาน 이런 하나님의 말씀을 내가 믿습니까? เชื่อพระคำของพระเจ้าแบบนี้ 내가 ครับ 하나님의 말씀을 믿는 믿음이 있다면 ถ้าเกิดว่ามีความเชื่อที่เชื่อในพระคำของ 이런 พระ 말씀이 내 เจ้า 마음에 들어오면 และเมื่อพระคำนี้เข้ามาในใจของ 그 ผม 의심, 원망 다 사라질 것입니다. ความไม่เชื่อหรือว่าความสงสัย แล้วก็คำบ่นเนี่ยก็จะหายไปทั้งหมด 근데 ครับ 그 원망, 불신이 사라지지 않는 이유는 เหตุผลที่ความไม่เชื่อแล้วก็ความไม่พอใจยังไม่หายไปก็คือ 말씀 안 들어요. เพราะว่าไม่ฟังพระคำครับ 말씀 안 믿어요. แล้วก็ไม่เชื่อพระค 하나님이 뭐라고 하는지 듣고 싶지도 않아요. ำไม่อยากจะฟังด้วยซ้ำว่าพระเจ้าพูดว่าอะไร 그냥 내 고집대로 세상을 살고 싶지. อยากจะใช้ชีวิตตามความดื้อด้านของตัวเอง 그냥 하나님의 어떤 계획이나 하나님의 뜻이나 이런 건 별로 관심이 없어요. ไม่ได้สนใจพระประสงค์ของพระเจ้าหรือว่าแผนการของพระเจ้าอะไร 그러니까 그런 생각 속에 빠지는 겁니다. ก็เลยจมอยู่ในความคิดแบบนั้นครับ 자, 지금 제가 무슨 얘기하다 여기까지 왔습니까? ผมพูดเรื่องอะไรถึงได้มาถึงเรื่องนี้ครั 자, 오늘 먼저 우리는 생각해야 될 게 뭐예요? วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องคิดก่อนเลย 내 ก็คือ 마음의 위치가 어디에 있느냐? ตำแหน่งของจิตใจของเราอยู่ที่ไหน 내가 내 편, 60편에 있으면요. ถ้าอยู่ในฝั่งของฉันอยู่ในฝั่งของเนื้อหนัง 원망 불신이 막 일어납니다. มีแต่ความไม่เชื่อแล้วก็มีแต่ความไม่พอใจ 그 사람은 자기를 섬기고 있는 거죠. คนนั้นเนี่ยกำลังปฏิบัติตัวเองอยู่ 또 다르게 얘기하면 ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ 우상을 섬기고 있는 거죠. กำลังปฏิบัติรูปเคารพครับ 우상을 섬기고 있는 자체가 저주라는 것도 믿지도 않아요. ไม่ได้เชื่อด้วยซ้ำว่าการที่เราปฏิบัติรูปเคารพเนี่ยก็คือการได้รับการแช่งสาป 하나님의 말씀을 하나도 안 믿고 ไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าแม้แต่ 자기 นิดเดียว 생각만 믿기 때문에 และเชื่อแค่ความคิดของตัวเอง 그렇게 생각하는 게 당연하다고 생각하는 거예요. คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะคิดแบบนั้น 그러나 진짜 영적인 세계에 눈을 뜨고 관심 있는 사람들은 แต่สำหรับคนที่ลืมตาทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณและคนที่สนใจ 내가 지금 우상을 섬기고 있구나. อ๋อฉันเนี่ยกำลังปฏิบัติรูปเคารพ 내가 하나님을 섬겨야 될 사람인데 จริงๆแล้วฉันเนี่ยเป็นคนที่ต้องปฏิบัติพระเจ้า 그리스도인이라는 것 자체가 또 인간 자체의 본분이 뭐예요? คริสเตียนหรือว่ามนุษย์หน้าที่ของมนุษย์คืออะไรครับ 하나님을 경외하는 거예요. คือการยำเกรงพระเจ้า 두려워하면서 하나님을 섬겨야 되는데 ก็คือปฏิบัติพระเจ้าไปด้วยจิตใจที่หวาด 그 กลัว 마음이 죽어버렸을 때 แต่ตอนที่ใจนี้มันได้ตายไป 육신을 향해서 달려가는 거죠. ก็จะวิ่งไปสู่เนื้อหนังครับ 자, 오늘 우리는 무슨 말씀을 읽었습니까? วันนี้เราอ่านพระคำอะไรไปแล้วครับ 루시라는 사람이 คนที่ชื่อว่ารูธ
본래 어디서 살았습니까? เขาอาศัยอยู่ที่ไหนมาก่อนครับ 베들레헴에 살았던 사람이에요. เป็นคนที่อาศัยอยู่ที่เบธเลเฮมครับ 베들레헴에 살면서 좀 기근이 들으니까 แต่เมื่อใช้ชีวิตอยู่ที่เบธเลเฮมแล้วเริ่มมีความกันดารอาหารเกิดขึ้น 언제까지 내가 베들레헴에 살아야 되나? เลยคิดว่าฉันจะต้องอาศัยอยู่ในเบธเลเฮมอีกนานแค่ไหน 베들레헴에 사는 게 너무 배고파서 죽을 것 같다. อาศัยอยู่ในเบธเลเฮมเนี่ยหิวรู้สึกเหมือนจะตาย 에이, 저 모압을 바라보니까 พอมองไปดูที่โมอับ 야, 저기는 농사 짓기도 좋고 ตรงนั้นเนี่ยปลูกต้นปลูกพืชปลูกอะไรก็ดี 풍요롭고 양식도 많고 อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีแหล่งอาหารมากมาย 그러니까 남편 엘리멜렉하고 짝짝꿍이 맞아가지고 베들레헴을 버리고 모압으로 가서 살았던 거죠. และตอนนั้นเองที่กับสามีของเขาเอลิเมเลกแล้วก็พูดคุยกันแล้วสุดท้ายก็เลยไปที่โมอับครับ 모압에 살았다는 얘기는 육신적으로 풍요로운 곳이 좋아가지고 거기 모압에서 사는 건데 การที่บอกว่าอาศัยอยู่ในโมอับครับก็คือไปอยู่ในสถานที่ที่เนื้อหนังเนี่ยจะได้อุดมสมบูรณ์เขาอาศัยอยู่ในที่นั่นมา 육신은 편했어요. เนื้อหนังก็สบายครับ 근데 아들 둘하고 남편하고 함께 이제 모압에 가서 살았는데 ได้เดินทางไปกับสามีแล้วก็ลูกชาย2 คน 아들이 이제 컸을 때 ตอนที่ลูกชายโตขึ้น 아들이 모압 여자하고 결혼했잖아요. ลูกชายเนี่ยก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงโมอับ 이 내가 지금 조금 잘못된 얘기한 게 누스 얘기한 게 아니고 그 나오미를 얘기해야 되는데 누스를 얘기했네요. ก็เมื่อกี้ที่ผมพูดผิดไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องราวของรูทนะครับเป็นเรื่องราวของนาโอมีนะครับ 나오미하고 나오미가 본래 베들레헴에 살았는데 ก็คือนาโอมีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนเบธเลเฮม 남편 엘리멜렉하고 이제 모압을 갔던 거죠. ก็คือเขาได้เดินทางไปที่โมอับกับสามีที่ชื่อเอลิเมเลกนะครับ 아들이 이제 커가지고 แล้วเมื่อลูกชายเติบโตขึ้น 모압 여자 며느리를 얻게 된 거죠. ก็คือเขาก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงชาวโมอับแล้วก็ได้ลูกสะใภ้เป็นคนโมอับครับ 왜 아들이 모압 여자하고 결혼했겠어요? ทำไมเขาถึงแต่งงานกับผู้หญิงชาวโมอับ 모압 여자가 베들레헴에 있는 여자보다 더 아름답고 부유하고 능력이 있으니까 결혼을 했죠. เพราะว่าผู้หญิงชาวโมอับเนี่ยก็ดูมีอะไรที่ดีกว่าผู้หญิงชาวเบธเลเฮมดูอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความสามารถครับ 자, 근데 기근이 들으니까 그 아들이 죽어요. แต่พอเกิดกันดารอาหารลูกชายก็ตาย 사실 이 아들이 죽기 전에 남편이 먼저 죽었죠. ก่อนที่ลูกชายจะตายก็คือสามีตายก่อนแล้วครับ 또 둘째 아들이 있었는데 둘째 아들도 다시 모압 여자하고 결혼했는데 แล้วเขาก็มีลูกชายคนที่2ครับก็คือได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวโมอับเช่นกัน 그 둘째 아들도 죽었어요. ลูกชายคนที่2ก็ตาย 남은 것은 누구밖에 안 남았어요. สิ่งที่เหลืออยู่เหลือใครครับ 나오미하고 며느리 둘밖에 안 남았어요. ก็เหลือแค่นาโอมีแล้วก็ลูกสะใภ้2 คน 나오미가 모압에 가서 산 게 10년 정도 됐습니다. นาโอมีเนี่ยไปอยู่ที่โมอับเนี่ยใช้อยู่ที่นั่นประมาณ10 ปีครับ 자, 눕기 좀 읽고 설명하겠습니다. เดี๋ยวจะขออ่านในพระคัมภีร์นางรูธและจะอธิบายนะครับ 1장 눕기 1장을 보겠습니다. จะขออ่านในพระคัมภีร์นางรูธบทที่1ครับ 자, 4절 5절 읽겠습니다. ขออ่านในข้อที่4และ5ครับ บุตรชาย2 คนนี้ก็ได้หญิงชาวโมอับมาเป็นภรรยา คนหนึ่งชื่อโอราปาอีกคนหนึ่งชื่อรูธเขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นประมาณ10 ปี และมาโรนและคิริโอนทั้ง2 คนก็สิ้นชีวิต หญิงคนนั้นก็ต้องเปล่าเปลี่ยวเพราะเหตุสามีและบุตรชายทั้ง2ของนางต้องล้มหายตายจากไป 자, 이게 무슨 말이냐면 นี่หมายความว่ายังไงคะ 나오미라는 사람이 베들레헴 사람이었는데 คนที่ชื่อว่านาโอมีนี้เป็นคนที่เมืองเบธเลเฮม 베들레헴이 살기가 어려운 거죠. แต่อาศัยอยู่ที่เบธเลเฮมเนี่ยก็ยากลำบาก 기근이 들고 어려우니까 เพราะว่ามีการกันดารอาหารแล้วก็ยากลำบากครับ 더 살기 좋은 모압으로 갔단 말이죠. ก็เลยย้ายไปใช้อาศัยอยู่ในที่ที่สบายกว่าคือที่โมอับ 거기서 10년 동안 살 동안
아들 둘이 모함 여자하고 결혼을 했어요. แล้วตลอดเวลาที่อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา10 ปีเนี่ยลูกชาย2 คนก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวโมอับครับ 근데 남편 죽고 두 아들이 죽었어요. แต่ว่าสามีก็ตายครับลูกชายก็ตายทั้งคู่เลย 누구만 남았어요? เหลือแค่ใครครับ 여자들만 남았어요. เหลือแค่พวกผู้หญิงครับ 자, 10년 동안 육신은 편했는데 ตลอดระยะเวลา10 ปีเนี่ยเนื้อหนังก็สบาย 이제 남자가 죽었다는 것은 การที่ผู้ชายตายไปหมายความว่า 이제 아들을 낳을 만한 씨가 죽은 거죠. หมายความว่าก็สูญเสียเมล็ดพันธุ์ที่จะมีลู 남편도 กชาย 죽었지, ได้ 두 아들 죽었으니까 เพราะว่าสามีก็ตายลูกชายก็ตาย 여자들만 있으니까 เหลือแค่พวกผู้หญิง 뭐 아들을 낳을 수 있습니까? จะสามารถมีลูกได้ไหมครับ 생명을 낳을 수는 없는 거죠. ไม่สามารถจะมีชีวิตออกมาได้ครับ 여자들은 이제 남았는데 เหลือแค่พวกผู้หญิงครับ 남자들은 다 죽었어요. พวกผู้ชายตายหมดเลย 자, 10년 동안 육신은 편했지만 ตลอดระยะเวลา10 ปีเนี่ยเนื้อหนังก็สบายครับ 씨는 죽어버렸습니다. แต่ว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยได้ตายไปแล้ว 그건 뭘 얘기합니까? หมายความว่ายังไงครับ 10년 동안 육신은 편하게 살을지는 몰라도 ถึงแม้ว่าตลอด10 ปีเนี่ยจะใช้ชีวิตที่เนื้อหนังมันสบาย 나를 통해서 복음을 듣고 구원을 받는 사람은 없는 거예요. แต่ว่าไม่มีใครเลยที่ได้ฟังข่าวประเสริฐแล้วได้รับการชำระบาปผ่านทางฉัน 생명을 낳는 역사는 죽어버린 거죠. หมายความว่าการทำงานที่จะได้บังเกิดชีวิตเนี่ยมันได้ตายไป 자, 오늘 제가 지금 이 얘기까지 하는 이유는 뭐냐면 เหตุผลที่ผมพูดเรื่องนี้นะครับ 에이 뭐 복음 전해가지고 구원 안 받으면 뭐 그거 뭐 어때? ถ้าเกิดว่าเราเผยแพร่แล้วเขาไม่ได้รับการชำระบาปแล้วมันจะทำไม 뭐 내 육신만 편하면 되지 뭐. แค่เนื้อหนังของฉันสบายก็ 나 พอ 이렇게 육신의 쾌락을 위해 사는 거 뭐 좋아. ฉันใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนังมันก็ดี 복음 전하려고 하면 뭐 핍박받아야죠. จะเผยแพร่เนี่ยต้องถูก 사람들한테 무시당하죠. จะต้องถูกดูถูกเหยียบย่ำ 육신은 힘들죠. แล้วเนื้อหนังก็ลำบาก 난 그렇게 사는 거 싫어. ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนั้น 그냥 육신 편하는 대로 살면 좋아. อยากจะใช้ชีวิตตามที่เนื้อหนังมันสบาย 자, 그걸 좋게 여기는 사람, คนที่คิดว่าสิ่งนี้ดี 이런 사람이 많아지고 있습니다. คนที่คิดแบบนี้ก็เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ 복음 때문에 핍박받고 어려움 당하고 짓밟히고 이런 거 이제 싫습니다. ผู้คนครับไม่อยากจะถูกเหยียบย่ำหรือว่าโดนดูถูกจากเพราะว่าข่าวประเสริฐ 자, 오늘 두 번째 제가 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดเป็นอย่างที่สองก็คือ 내가 구원받은 지 10년이 됐다. พอถ้าเกิดว่าเราได้รับการชำระบาปมา10 ปี 20년이 됐다. หรือว่า20 ปี 30년이 됐는데 หรือ30 ปี 육신은 편한데 เนื้อหนังอาจจะสบายค 육신은 รับ 더 잘 살게 됐는데 เนื้อหนังก็มีชีวิตที่ดียิ่งกว่าเดิม 그걸로 만족하는 사람들이 있을 거고요. เราก็จะมีคนที่พึงพอใจเพียงแค่เท่านี้ค่ะ 내가 육신은 편하게 옛날보다도 좋아졌지만 ถึงแม้ว่าเนื้อหนังของฉันเนี่ยดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ 나를 통해서 내가 20년이 지났는데 구원받은 지 20년이 지났는데 แต่ว่าชำระบาปมา20 ปีแล้ว 구원받은 사람이 한 사람이 없다. แต่ก็ไม่มีใครได้รับการชำระบาปเลย 그게 괴로움을 느끼는 사람이 있습니까? จะมีใครรู้สึกถึงสิ่งนี้ว่าเป็นสิ่งที่ทุกข์ทรมานไหมครับ 그런 사람이 많이 없습니다. ไม่ค่อยมีหรอกครับ 요새 태국 사람은 어떻습니까? สมัยนี้คนไทยเป็นยังไงครับ 에이 결혼하면 아이 키워야 되는데 ถ้าแต่งงานก็จะต้องเลี้ยงลูกนะ 애들이 말도 안 듣고 말썽만 부리고 문제만 일으키는데 อย่างเด็กเนี่ยมันไม่ฟังด้วยมีแต่ปัญหาสร้างแต่ปัญหา 에이 결혼하지 말자. อย่าแต่งงานเลย 엄마들도 뭐라고 합니까? 에이 너 결혼하지 마. พวกแม่ก็จะพูดว่าอะไรครับ 결혼하면 나처럼 고생해. ไม่ต้องแต่งงานหรอกแต่งงานจะลำบากเหมือนฉันนะ 이렇게 사는 게 편한 거야. ใช้ชีวิตแบบนี้สบายกว่า 이렇게 얘기하는 사람이 많아졌습니다. มีคนที่พูดแบบนี้เยอะมากขึ้นครับ 진짜 여자는 야 내가 여자로 태어나가지고 สำหรับผู้หญิงครับการที่เกิดมาเป็นผู้หญิง 자식을 한 명도 못 낳았다. แต่ไม่เคยได้ให้กำเนิดบุตรเลย 그건 진짜 괴롭다. เป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมาน 그것만큼 부끄러운 것이 어디가 มี 있나. อะไรที่มันน่าอายมากกว่านี้อีกไหม 그것을 느끼는 사람이 있고 มีคนที่รู้สึกแบบนี้ครับ
그걸 못 느끼는 사람이 있습니다. แล้วก็มีคนที่ไม่รู้สึกครับ 어떤 사람이 그걸 고통으로 느끼겠습니까? คนแบบไหนครับถึงจะรู้สึกว่าเป็นความทุกข์ทรมาน 영혼을 좀 생각하고 하나님을 생각하는 사람은 그걸 고통으로 느낄 수가 있겠죠. อย่างถ้าเกิดว่าคนที่คิดถึงจิตวิญญาณหรือคิดถึงพระเจ้าก็จะรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ทรมานค 근데 รับ 육신만 생각하는 사람은 แต่สำหรับคนที่คิดถึงเพียงแค่เนื้อหนัง 그 괴로움이 아니에요. 고통이 아니에요. มันไม่ใช่ความทุกข์ทรมาน 이렇게 사는 게 편한 거예요. ก็คือสบายที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ 자, 오늘 제가 얘기하는 것 중에 하나는 สิ่งที่ผมพูดในวันนี้นะครับ 여기서 나오미가 언제 베들레헴으로 다시 돌아왔을까요? นาโอมีเนี่ยจะได้กลับมาที่เบธเลเฮมเมื่อไหร่ครับ 내가 모압에서 사는 것이 การที่ฉันใช้ชีวิตอยู่ในโมอับ 아름답고 좋게 여겼던 그 마음 จิตใจที่รู้สึกว่ามันคืออาศัยอยู่ที่โมอับคือความงดงามแล้วก็คิดว่ามันคือเรื่องที่ดี 그게 얼마나 헛된 것이었나. สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไร้ค่าขนาดไหน 그게 얼마나 더러운 것인가. มันเป็นสิ่งที่สกปรกแค่ไหน 그게 눈이 띄어진 사람만 베들레헴에 돌아올 것입니다. คนที่ลืมตานี้ขึ้นครับตานี้มันถูกเปิดขึ้นถึงจะกลับมาที่เบธเลเฮม 그게 눈이 안 띄어진 사람들은 สำหรับคนที่ตาไม่เปิดขึ้น 모압에 사는 게 뭐가 잘못됐습니까? อาศัยอยู่ในโมอับ 세상의 ผิดยังไง 사람들 다 그렇게 사는 거 ผู้คน 아닙니까? ก็ใช้ชีวิตแบบนี้กันทั้งหมด 어디 가면 맛있는 거 먹지? จะไปที่ไหนหาอะไรอร่อยๆกิน 어떤 집을 사지? จะซื้อบ้านแบบไหน 어떤 차를 사지? ซื้อรถแบบไหน 육신의 쾌락을 누리고 사는 이 자체가 การที่ใช้ชีวิตในความสบายของเนื้อหนังนั้น 즐거움이지 เป็นความสุขครับ 고통입니까? มันทุกข์ทรมานเหรอครับ 고통스럽지 않아요. ไม่ได้รู้สึกว่ามันทุกข์ทรมาน 근데 언제 그 모압에서 베들레헴으로 돌아오겠습니까? แต่ว่าเมื่อไหร่ครับที่จะกลับมาจากโมอับไปที่เบธเลเฮม 저는 오늘 이 말씀을 준비하면서 그런 생각을 해봤습니다. วันนี้ผมได้เตรียมพระคำนี้แล้วได้คิดแบบนี้ครับ 옛날에 나오미가 베들레헴을 떠날 때 อย่างตอนที่นาโอมีครับกำลังจะออกจากเบธเลเฮม 모압을 무척 아름답게 봤는 거예요. ได้มองว่าโมอับเนี่ยงดงามมาก 모압이 자기를 행복하게 해줄 거라고 믿었던 거예요. ๆ คือเชื่อว่าโมอับเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขได้ 그래서 모압으로 갔는데 แล้วเมื่อไปที่โมอับครับ 그 생각 그것이 누구를 죽였습니까? ความคิดนั้นครับได้ฆ่าใครครับ 남편을 죽였어요. ได้ฆ่าสามี 그 생각을 버리지 않고 계속 아들을 모압 여자하고 결혼을 시켰던 것은 แล้วเมื่อไม่ทิ้งความคิดนี้แล้วก็ให้ลูกชายแต่งงานกับหญิงสาวชาวโมอับ 고집이 센 거죠. คือเขาเป็นคนที่ดื้อด้านมากๆครับ 하나님이 남편을 죽이면서 พระเจ้าได้ฆ่าสามีไป 너 빨리 베들레헴으로 돌아가라. เธอรีบกลับไปที่เบธเลเฮมซะ 남편 죽어도 ต่อให้สามีตาย 베들레헴에 다시 가고 싶지 않은 거예요. ก็ไม่อยากจะกลับไปที่เบธเลเฮมครับ 여전히 아들이 있고 또 며느리를 얻으니까 แต่เพราะว่ามีลูกชายแล้วพอก็มีลูกสะใภ้ด้วย 뭐 살만 하잖아요. ก็รู้สึกว่ามีชีวิตอยู่ได้ 뭐 돈도 있고 집도 있고 며느리도 있고 아들도 있으니까 เพราะว่ามีทั้งเงินทั้งบ้านมีทั้งลูกชายและลูกสะใภ้ 그래도 모압이 좋은 거예요. แล้วก็คิดว่าโมอับเนี่ยดี 근데 두 아들까지 죽으니까 แต่พอลูกชายสองคนตาย 여자들만 있는데 เหลือแต่พวกผู้หญิง 이제 무슨 소망을 가지고 살아야 될지 이제 아무런 소망이 없는 거예요. ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตโดยมีความหวังอะไรเขาไม่มีความหวังอะไรเหลืออยู่เลยครับ 자, 나오미가 언제 베들레헴에 다시 돌아왔습니까? นาโอมีได้กลับไปที่เบธเลเฮมเมื่อไหร่ครับ 내가 모압을 아름답게 봤던 그거 การที่ฉันมองว่าแผ่นดินโมอับเนี่ยงดงาม 그게 거짓이었구나. นี่คือสิ่งโกหก 그게 진짜 더럽고 악한 거구나. นี่คือสิ่งที่สกปรกและก็ชั่วร้าย 하나님 나를 여기서 건져주세요. พระเจ้าได้โปรดช่วยฉันจากตรงนี้ 자, 지금까지 제가 얘기했던 이유는 뭐냐면 เหตุผลที่ผมพูดในวันนี้นะครับ 뭘 얘기를 오늘 하고 싶었냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ 시편 140편입니다.
ในสดุดีบทที่140นะครับ 자, 시편 140편 1절부터 5절까지만 먼저 읽겠습니다. จะขออ่านในสดุดีบทที่140ตั้งแต่ข้อที่1ถึง5นะครับข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากคนชั่วร้ายขอทรงสงวนข้าพระองค์ไว้จากคนทารุณผู้คิดปองร้ายอยู่ในจิตใจของเขาและก่อกวนต่อเนื่องกันให้มีสงครามขึ้นเขาทำลิ้นของเขาให้คมเหมือนลิ้นงูและภายใต้ริมฝีปากของเขามีพิษของงูหางไหมข้าแต่พระเจ้าขอทรงระแวดระวังข้าพระองค์ไว้ให้พ้นจากมือของคนอธรรมขอทรงสงวนข้าพระองค์ไว้จากคนทารุณผู้คิดแผนการพลิกเท้าของข้าพระองค์คนโอหังได้ซ่อนกับดักข้าพระองค์และวางบ่วงไว้ที่ข้างทางเขากลางตาข่ายเขาตั้งบ่วงแล้วดักข้าพระองค์ 자, 여기서 악인에게서 1절에서 악인에게서 나를 건져달라고 지금 다윗이 하나님께 부르짖고 있습니다. ดาวิดครับได้ร้องกับพระเจ้าว่าได้โปรดทรงช่วยกู้จากคนชั่วร้าย 이 추월아이는 어떤 것을 말합니까? ชั่วร้ายเนี่ยพูดถึงอะไรครับ 우리는 뭐 강도, 가늠, 뭐 살인 이런 악한 사람을 생각하는데 เราอาจจะคิดว่าพวกโจรปล้นหรือว่าการล่วงประเวณีการฆาตกรรมอันนี้คือชั่วร้าย 저는 다시 이 성경을 읽으면서 ตอนนี้ผมอ่านพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่ง 여기 악인은 누구를 말할까? คนชั่วร้ายตรงนี้พูดถึงใครกัน 나를 섬기고 있는 나. ตัวฉันเองที่ปฏิบัติตัวฉัน 그게 진짜 악한 건데 นั่นคือสิ่งที่ชั่วร้ายครับ 그런 내가 악하다고 생각 안 해요. แต่ว่าเราไม่ได้คิดว่ามันชั่วร้าย 육신을 아름답게 보는 마음 จิตใจที่มองว่าเนื้อหนังเนี่ยงดงาม 내가 좀 지혜롭고 능력 있다고 하면 나를 믿는 마음 การที่บอกว่าฉันเนี่ยมีความสามารถมีสติปัญญาเชื่อในตัวฉัน 그래서 쉽게 우리는 교만합니다. ทำให้พวกเราเนี่ยเย่อหยิ่งง่าย 내가 다른 사람보다 좀 낫다고 생각하고 ๆ คิดว่าตัวเราเนี่ยดีกว่าคนอื่น 나는 좀 지혜롭다고 생각하고 คิดว่ามีสติปัญ 나는 ญา 능력이 있다고 생각하고 คิดว่ามีความสามารถ 그러면서 나를 믿는 마음이 커져가는 겁니다. ทำให้จิตใจที่เชื่อในตัวฉันเองเนี่ยมันใหญ่ 내가 โตขึ้น 나를 섬기고 있는 겁니다. ก็ฉันเองที่ปฏิบัติตัวเอง 저는 다시 생각해 봤습니다. ผมได้ลองคิดดูครับ 3절의 말씀이 뭐냐면 ในข้อที่3ครับ 뱀같이 그 혀를 날카롭게 하니 그 입술 아래는 독사의 독이 있다이다. เขาทำลิ้นของเขาให้คมเหมือนลิ้นงูและภายใต้ริมฝีปากของเขามีพิษของงูหางไหม 이게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 나오미가 여보 모압으로 가자. นาโอมีได้บอกกับสามีครับว่าที่รักเราไปโมอับกันเถอะ 거기 있는 양식도 많고 ที่นั่นมีอาหารนะ 풍요로워. แล้วก็อุดมสมบูรณ์ 그렇게 서로 말했을 것 같아요. ทั้งคู่น่าจะพูดแบบนั้นครับ 그것은 날카로운 혀예요. นั่นคือลิ้นที่แหลมคม 여보 모압이 먹을 것 많잖아. ไปโมอับเนี่ยของกินก็เยอะ 그것은 내 영혼을 죽이는 날카로운 혀입니다. นั่นคือลิ้นที่แหลมคมที่จะฆ่าจิตวิญญาณของเรา 근데 우리는 그렇게 믿지 않아요. แต่พวกเราไม่เชื่อครับ 내가 나를 높이는 마음 จิตใจที่อยากจะยกตัวเองขึ้นสูง 그것은 뭐예요? มันคืออะไรครับ 독사의 독이 내 입술 밑에 있는 거예요. คือมีพิษของงูที่อยู่ใต้ริมฝีปาก 제가 서두에 그런 말을 했습니다. ผมได้พูดก่อนหน้านี้ครับ 내가 감기 걸렸는데 ผมเนี่ยเป็นไข้หวัด 형제가 나를 창고에 가서 자라고 한단 말이죠. พวกบาเดอร์ก็บอกให้ผมเข้าไปนอนในห้องเก็บของ 네가 날 사랑해? เธอน่ะรักฉันเหรอ 나 미워하잖아. เธอเกลียดฉัน 나도 너 미워해. ฉันก็เกลียดเธอ 이런 말을 할 때가 있잖아요. มีตอนที่เราพูดแบบนี้ครับ 내가 좀 무시당한다 싶으면 ถ้าเกิดว่าเราจะถูกดูถูก 내가 무시당하기 싫어가지고 ไม่อยากจะถูกดูถูกครับ 나를 무시하는 사람을 향해서 내가
미움을 품고 있잖아요. ผมก็เก็บความเกลียดชังเอาไว้สำหรับคนที่ดูถูกเรา 그러면서 그 사람을 막 욕하잖아요. แล้วก็ด่าว่าคนนั้นครับ 그것은 독사의 독이 내 입술 안에 있는 거예요. ก็คือพิษของงูหางไหม้เนี่ยอยู่ในปากของเราครับ 그런 나를 정확히 본 적이 있습니까? เคยเห็นตัวจริงตัวตนของผมอย่างชัดเจนไหมครับ 많은 사람들은 자기를 너무 좋게 여기기 때문에 คนมากมายครับจะคิดว่าตัวเองดี 자기를 너무 사랑하기 때문에 และก็รักตัวเอง 자기가 하는 말이 얼마나 더럽고 악한지를 깨닫는 사람들이 없습니다. ไม่มีใครรู้ว่าคำพูดที่ตัวเองพูดออกมาเนี่ยมัน 다른 ชั่วร้ายแค่ 사람만 ไหน 판단하고 욕할 줄은 알지. รู้จักแค่ว่าตัดสินแล้วก็ด่าว่าคนอื่น 내가 이런 말을 하는 거 보면 ดูจากการที่ฉันพูดแบบนี้ 내가 얼마나 이중적이고 더러운 사람인지를 인정하기 싫은 마음이 있는 거예요. มีจิตใจที่ไม่อยากจะยอมรับว่าเป็นคนที่น่าซื่อใจคดแค่ไหนแล้วก็สกปรกแค่ไหนครับ 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 나오미가 엘리멜렉하고 베들레헴에 10년 전에 살았단 말이에요. นาโอมิและเลเมเลกเนี่ยอาศัยอยู่ที่เบธเลเฮมก่อนหน้านั้นเมื่อ10 ปีก่อนหน้านั้น 그때 ครับ 왜 그들이 베들레헴을 떠났겠어요? แต่ทำไมเขาถึงจากเบธเลเฮมมา 여보 베들레헴 기근만 있잖아. ที่รักถ้าที่เบธเลเฮมเนี่ยก็มีแต่ความกันดารอาหารนะ 하나님이 베들레헴을 저주한 것 같아. เหมือนพระเจ้าเลยจะแช่งสาปเบธเลเฮมแล้ว 야 우리 모압으로 가자. เราไปโมอับกันดีกว่า 서로 그런 말을 분명히 했습니다. ทั้งคู่เนี่ยคงจะพูดคำพูดนี้กันอย่างแน่นอน 그 말이 คำพูดนี้เอง 독사의 독이 있는 말이라고 그들은 생각하지 않았습니다. เขาไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นคำพูดที่มีพิษของงูร้ายอยู่ 그 입술에는 하는 말이 날카로운 칼과 같아가지고 คำพูดที่ออกมาจากปากนั้นเหมือนกับมีดที่แหลมคม 나오미가 남편을 죽인 사람입니다. นาโอมีเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าสามีค่ะ 자기 좀 편하자고 ว่าตัวเองอยากจะสบายหน่อย 아들을 죽였습니다. แล้วก็ได้ฆ่าลูกชาย 두 아들이 죽었잖아요. ลูกชายตายไป2 คนครับ 뭐 때문에? เพราะอะไรครับ 육신을 좀 편하게 살기 위해서 เพื่อให้เนื้อหนังสบายหน่อย 자기가 남편을 죽이고 아들을 죽인 자기의 모습을 정확히 본 사람은 สำหรับคนที่เห็นอย่างชัดเจนว่าตัวเองเป็นคนที่ฆ่าสามีและลูกชายทั้ง2 คน 모압이 아름답게 보이겠습니까? จะมองว่าโมอับงดงามไหมครับ 내가 모압을 아름답게 보았던 이거 การที่ฉันมองว่าโมอับเนี่ยงดงาม 그게 얼마나 악했나. มันชั่วร้ายขนาดไหน 이게 정확히 보면 ถ้าเกิดเห็นอย่างชัดเจน 자기를 믿는 마음이 다 무너졌습니다. จิตใจที่เชื่อในตัวเองก็จะถล่มลงมาทั้งหมดครับ 많은 사람들은 이 사실을 믿지 않습니다. คนมากมายไม่เชื่อในความจริงนี้ 하나님은 우리에게 이걸 가르쳐 주고 싶은 거예요. พระเจ้าอยากจะสอนสิ่งนี้กับเราครับ 하나님의 말씀을 우리에게 마음속에 이런 마음을 심어 주고 싶은 거예요. พระเจ้าอยากจะปลูกฝังจิตใจนี้ลงไปในใจของ 근데 เรา 하나님의 말씀을 쓰레기처럼 생각하고 แต่พอเราคิดว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับขยะ 쓰레기를 다 하나님 말씀을 다 버려버리는 거라. ก็ทิ้งพระคำของพระเจ้าทั้งหมดครับ 말씀은 쓰레기로 생각하고 คิดว่าพระคำเนี่ยเหมือนกับขยะ 자기 생각은 옳다고 믿는 사람들. แล้วคนที่เชื่อว่าความคิดของตัวเองมันถู 그런 กต้อง 사람들은 베들레헴에 돌아올 수가 없습니다. คนแบบนี้จะไม่สามารถกลับมาที่เบธเลเฮมได้ครับ 많은 사람들이 교회 왔다가 떠나는 경우가 많습니다. คนมากมายครับมาที่โบสถ์แล้วก็จากที่โบสถ์นี้ไป 뭐 여러 가지 이유가 있겠지만 ก็อาจจะมีเหตุผลอะไรหลาย ๆ อย่าง 그 이유는요. เหตุผลก็คือ 자기를 섬기고 있기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติตัวเองครับ 육신을 섬기고 있기 때문에 그렇지. เพราะว่าปฏิบัติเนื้อหนังของตัวเอง 진짜 하나님만 섬긴다면 ถ้าเกิดว่าปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้า 굶는 게 뭐가 문제입니까? ถ้าเราจะอดอาหารสักนิดนึงจะ 좀 เป็นปัญหาอะไร 짓밟히는 게 뭐가 문제입니까? จะถูกเหยียบย่ำหน่อยจะเป็นปัญหาอะไร 아니 돈 좀 없다고 걸어다니는 게 뭐가 문제입니까? จะบอกว่าไม่มีเงินแล้วจะต้องเดินมันจะเป็นปัญ 아프리카 หา 가봐요. 다 돈 없어서 걸어다니는 사람이 있어요. ถ้าไปที่แอฟริกาเนี่ยไม่มีใครมีเงินเลยแล้วเขาก็เดินกันทั้งหมด 밥을 하루에 한 끼만 먹는 사람도 있어요. มีคนที่1 วันกิน1 มื้อด้วยซ้ำ 그런 ครับ 사람도 살고 있습니다. คนเหล่านั้นเขาก็มีชีวิตอยู่ได้ 자, 우리는 지금 뭘 섬기고 있습니까? ตอนนี้พวกเราปฏิบัติอะไรอยู่ครับ 나를 섬기고 내 육신을 섬기고 ป
ปฏิบัติตัวฉันแล้วปฏิบัติเนื้อหนัง 그것이 얼마나 헛된지를 사람들은 못 깨닫습니다. แต่ผู้คนไม่รู้ครับว่าสิ่งนี้นี่มันอันจังแค่ไหน 자, 시편 127편은 뭐라고 써 있습니까? ในสดุดีบทที่127ได้เขียนเอาไว้ว่าอย่างไร 2절을 읽겠습니다. จะขออ่านในข้อที่2นะครับ 너희가 일찍 일어나고 늦게 누우며 수에 떡을 먹음이 헛됨이로다. เป็นการเหนื่อยเปล่าที่ท่านลุกขึ้นแต่เช้ามืดนอนดึกและกระหืบกระหอบกินอาหาร 내가 나를 위해서는 일찍 일어나요. เพื่อฉันเนี่ยเราตื่นเช้าครับ 열심히 일해요. แล้วก็ทำงานอย่างตั้งใจ 왜요? ทำไมครับ 월급 많이 받으니까. เพราะว่าได้รับเงินเดือนเยอะ 돈 많이 집 사니까. เพราะว่าได้รับเงินเยอะแล้วก็สามารถซื้อบ้านได้ 그게 좋게 생각하지. คิดว่ามันดีครับ 그것이 내 영혼을 죽인다. สิ่งนี้เนี่ยจะฆ่าจิตวิญญาณของฉัน 그게 진짜 헛된 일이다. เป็นเรื่องที่เหนื่อยเปล่าครับ 이걸 진짜 깨닫는다면 ถ้าเกิดว่ารู้สิ่งนี้ 하나님 앞에 안 돌아오겠습니까? จะไม่กลับมาหาพระเจ้าหรอครับ 그걸 정확히 깨닫는다면 ถ้าเกิดว่ารู้อย่างชัดเจน 하나님 앞에 돌아올 수밖에 없는데 ก็จะได้แต่กลับมาหาพระเจ้า 이런 말씀 안 믿습니다. แต่ว่าไม่เชื่อพระคำแบบนี้ครับ 내가 나를 위해서 수고하는 거, การที่ฉันเนี่ยพยายามเพื่อตัวฉัน 내가 나를 높이려고 하는 거, อยากที่จะยกย่องตัวเองขึ้นสูง 그것은 날카로운 입술입니다. นั่นคือริมฝีปากที่มีมีดแหลมคมครับ 독사에 독이 있는 입술입니다. คือริมฝีปากที่มีพิษร้ายของงูร้าย 그게 나를 진짜 더럽게 하고 สิ่งนี้ทำให้ฉันสกปรก 그 악에서 내가 지금 빠져 있는데 ตอนนี้ฉันจมอยู่ในความชั่วร้าย 하나님 나를 여기서 건져주세요. พระเจ้าได้โปรดช่วยกู้ฉันจากตรงนี้ 다윗은 그런 기도를 했어요. ดาวิดได้อธิษฐานแบบนี้ครับ 하나님과 하나가 되어 있지 않는 자기 모습을 보고 ถ้าเห็นตัวเองที่ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้า 하나님 나를 여기서 건져주세요. พระเจ้าได้โปรดช่วยฉันจาก 내가 ตรง 나를 นี้ 위하는 마음, จิตใจที่ทำเพื่อตัว 내가 เอง 나를 지키려고 하는 이 마음, จิตใจที่อยากจะปกป้องตัวเอง 여기서 내가 스스로 못 나오겠습니다. ฉันไม่สามารถจะออกมาจากตรงนี้ได้ 하나님 나를 여기서 건져주세요. พระเจ้าได้โปรดช่วยฉันด้วย 여러분들이 이런 기도를 해본 적이 있습니까? ทุกท่านเคยอธิษฐานแบบนี้ไหมครับ 뭘 위해서 기도합니까? อธิษฐานเพื่ออะไรครับ 뭐 자동차 하나 달라고요? ขอรถยนต์สัก 뭐 คัน 집 하나 달라고요? ขอบ้านสักคันเหรอครับ 뭐 내 병 낫게 해달라고요? ขอให้หายโรคเหรอครับ 그런 기도를 많이 한 적이 있는데 อธิษฐานอะไรแบบนี้เนี่ยอธิษฐานบ่อย 내 영혼이 지금 죄악 속에 빠졌어요. ตอนนี้จิตวิญญาณของเราจมอยู่ในความชั่วร้าย 어떤 죄악? ความชั่วร้ายแบบไหนครับ 나만 섬기는 마음, จิตใจที่ปฏิบัติเพียงแค่ตัวเอง 육신만을 섬기는 마음, จิตใจที่ปฏิบัติเพียงแค่เนื้อหนัง 이 우상을 섬기는 것이 이런 마음이 무너진 적이 있습니까? จิตใจที่ปฏิบัติเพียงแค่ลูกเคารพจิตใจนี้มันเคยถล่มลงไหม 이런 ครับ 마음이 무너진 적이 없는 거예요. จิตใจนี้ไม่เคยล้มลงเลย 그러기 때문에 베들레헴에 못 돌아옵니다. เพราะแบบนี้นี่เองเลยไม่สามารถจะกลับไปที่ 저는 เบธเล 제가 เฮม 오늘 ได้ 룻기 말씀을 읽으면서 ตอนที่ผมอ่านในพระคัมภีร์นางรูธครับ 나오미는 자기가 자기를 위하는 그 마음 จิตใจที่ทำเพื่อตัวเอง 이것이 고통이었구나. สิ่งนี้เนี่ยแหละที่มันทำให้ฉันทุกข์ทร 내가 มาน 나를 위하는 이 마음이 그 나를 고통스럽게 했구나. สิ่งนี้นี่เองที่ทำให้ฉันทุกข์ทรมานจิตใจที่ทำเพื่อตัวฉัน 하나님이 나를 여기서 벗어나게 하려고 พระเจ้าอยากจะให้ฉันออกจากตรงนี้ 많은 기근을 줬는데 ก็เลยให้ความกันดารอาหารมากมาย 내가 하나님의 뜻을 몰랐구나. ฉันไม่รู้พระประสงค์ของพระเจ้า 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그래서 다시 베들레헴으로 돌아오는 나오미의 마음을 우리가 룻기 1장에서 봤습니다. และพวกเราก็เลยได้เห็นจิตใจของนางรูธที่ได้กลับมาที่เบธเลเฮมในนางรูธบทที่1ครับ 진짜 지혜로운 사람은 สำหรับคนที่มีสติปัญญา 내가 지금 어디에 있는지를 정확히 보고 เห็นอย่างชัดเจนว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน 예수님 안으로 옮겨오는 겁니다. แล้วก็จะย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ในพระเยซูครับ 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 나오미가 모압에서 베들레헴으로 돌아왔다는 것은 การที่นาโอมีได้ออกมาจากโมอับแล้วกลับมาที่เบธเลเฮม 뭘 말하겠습니까? พูดอะไรครับ 모압을 아름답게 보는 마음 จิตใจที่เห็นโมอับว่าเป็นเมืองที่สวย 그게 งาม 다 무너져가지고 เมื่อจิตใจนั้นล้มลงทั้งหมด 베들레헴으로 마음이 옮기는 거예요. จิตใจของเขาเลยได้ย้ายไปที่เบธเลเฮมครับ 베들레헴은 어떤 곳입니까? เบธเลเฮมเป็นที่แบบไหนครับ 떡집이에요.
เป็นบ้านขนมปังครับ 약속이 있는 곳이에요. เป็นที่ที่มีพระสัญญา 말씀이 있는 곳이에요. เป็นที่ที่มีพระค 말씀이 있고 약속이 있는 그곳이 예수 그리스도입니다. ำที่ที่มีพระคำที่ที่มีพระสัญญานั่นคือพระเยซูคริสต์ครับ 나를 믿는 마음에서 จากจิตใจที่เชื่อในตัวฉัน 예수님을 믿는 마음으로 옮겨졌습니다. ได้ย้ายไปที่จิตใจที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ 그게 나오미가 모압에서 베들레헴으로 옮겨왔다는 얘기입니다. นั่นคือการที่นางนาโอมีได้ออกจากโมอับไปสู่เบธเลเฮมครับ 여러분이 언제 하나님의 복을 받을 수 있겠습니까? ทุกท่านจะได้รับพระพรของพระเจ้าเมื่อไหร่ครับ 여러분이 여러분을 섬기는 마음, จิตใจที่ทุกท่านปฏิบัติตัวเอง 육신을 섬기는 거, หรือการปฏิบัติเนื้อหนัง 우상을 섬기는 것이 หรือการปฏิบัติลูกเขา 얼마나 거짓되고 악한 것을 정확히 본 사람만 มีเพียงแค่คนที่เห็นว่ามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ 그 ไหน 사람만 예수님 안으로 들어옵니다. มีแค่คนนั้นเท่านั้นที่จะเข้าไปในพระเยซู 그 사람을 하나님이 복 주실 것입니다. สำหรับคนนั้นพระเจ้าก็จะให้พระพ 그 รกับ 사람을 เขา 하나님이 책임져 주실 พระ 것입니다. เจ้าก็จะรับผิดชอบให้เขา 나는 내가 내 인생을 다시 돌아봤을 때 ตอนที่ผมนึกย้อนดูชีวิตของผม 내가 성교학교 때 왜 시험을 들었나? ทำไมตอนที่อยู่โรงเรียนมิชชันนารีผมได้ถูกทดลอง 나를 믿는 마음 다 버려지질 않았는 거예요. เพราะว่าจิตใจที่เชื่อในตัวเองไม่ได้ถูก 아직 ทิ้ง 내가 ลง 힘이 있는 거예요. ผมยังมีเลี้ยวแรงอยู่ 내 능력을 믿고 사는 마음이 아직 남아 있으니까 และจิตใจที่ยังเชื่อในความสามารถของผมยังคงเหลืออยู่ 하나님이 그걸 버리게 하려고 พระเจ้าอยากจะให้ทิ้งมัน 이런저런 어려움을 줬구나. ก็เลยให้ความยากลำบากแบบนู้นแบบนี้ 그런 시련을 줘가지고 ให้ความยากลำบากแบบนั้น 나를 하나님 안으로 옮겨가고 있었구나. แล้วก็กำลังจะย้ายผมเข้าไปในพระเจ้า 야, 그 하나님이 그렇게 나를 계획하고 나를 이끌어가고 있었는데 พระเจ้าได้วางแผนและกำลังจูงนำผมไปแบบนั้น 나는 그 하나님이 안 보이니까 แต่เพราะว่ามองไม่เห็นพระเจ้าครับ 지금 현재 당하는 그것만 생각하고 คิดแค่ว่าในสิ่งที่ฉันเผชิญอยู่ตอนนั้น 원망만 하는 거죠. มีแต่คำบ่นครับ 진짜 이 나옴이라는 사람은 คนที่ชื่อว่านาโอมีครับ 베들레헴에 들어왔을 때 ตอนที่เข้ามาในเบธเลเฮม 사람들이 막 야 나옴이 왔다 막 반겼습니다. ผู้คนก็ดีใจแล้วก็ยินดีครับว่านาโอมีกลับมาแล้ว 나옴이라는 말은 웃음이었습니다. คำว่านาโอมีเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าหัวเราะครับ 야 나를 나옴이라고 말하지 말아라. อย่าเรียกฉันว่านาโอมีอีกเลย 난 이제 내 마음에 웃음이 사라졌어. ในจิตใจของฉันเนี่ยรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะมันได้หายไปแล้ว 나는 이제 괴로움밖에 없어. ฉันมีแต่ความขมขื่น 하나님이 나를 괴롭혔어. พระเจ้าได้ทำให้ฉันขมขื่น 왜? 나를 베들레헴 옮기려고. เพื่อที่จะย้ายฉันกลับมาที่เบธ 그 เลเฮม 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าพระองค์นั้น 만약에 이런 어려움이 없었다면 ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความยากลำบาก 내가 แบบนี้ 베들레헴에 다시 돌아올 수 없었는데 ก็ฉันก็คงไม่สามารถจะกลับมาที่เบธเลเฮมได้ 하나님이 이런 어려움을 줘가지고 พระเจ้าให้ความยากลำบากแบบนี้ 나를 다시 베들레헴에 돌아오게 했다. แล้วก็ทำให้ฉันเนี่ยย้ายกลับมาที่เบธเลเฮม 하나님 너무 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 자, 제가 오늘 두 번째 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดเป็นอย่างที่สองในวันนี้ครับ 베들레헴으로 돌아온 나오미의 마음 จิตใจของนาโอมีที่ได้กลับมาที่เบธเลเฮม 그게 얼마나 아름답습니까? มันงดงามขนาดไหนครับ 하나님은 어떤 사람을 아름답게 보겠습니까? พระเจ้าจะมองว่าคนแบบไหนครับที่งดงาม 뭐 얼굴이 예쁘고 능력 있는 사람? คนที่หน้าตาสวยหรือมีความสามารถหรอครับ 아닙니다. ไม่ใช่ครับ 자기가 자기를 믿고 살아왔던 그거 การที่ใช้ชีวิตโดยเชื่อตัวเองมา 그게 얼마나 더러운지를 정확히 본 사람 สำหรับคนที่เห็นอย่างชัดเจนว่ามันสกปรกแค่ไห 내가 น 했던 모든 말 คำพูดที่ฉันพูดทั้งหมด 내가 나를 위하는 것 같았지만 내가 남편을 사랑하는 것 같았지만 เหมือนว่ามันเพื่อตัวฉันหรือว่ารักในสามี 그것은 독사의 독이 있는 말이었어. แต่นั่นคือคำพูดที่มีพิษของงูร้าย 그것은 날카로운 칼과 같았어. เหมือนกับมีดที่แหลมคม 내가 모압에서 10년을 살 동안 ตลอดระยะเวลาที่ฉันอาศัยอยู่10 ปีที่โมอาบ 육신은 편하게 살았지만 ถึงแม้ว่าเนื้อหนังจะสบาย 난 내 마음은 위치는
살인마였어. แต่จิตใจตำแหน่งของจิตใจของฉันก็คือ 내가 ฆาตกร 남편을 죽였잖아. ฉันเป็นคนฆ่าสามี 내가 아들 둘을 죽였잖아. ฉันฆ่าลูกชายทั้งสองคน 내가 좀 편하게 살기 위해서 เพื่อจะได้มีชีวิตที่มันสบาย 남편이 죽었을 때 빨리 베들레헴에 돌아왔다면 ถ้าเกิดว่าตอนที่สามีตายแล้วรีบกลับมาที่เบธเลเฮม 아들은 안 죽었을 수 있을 텐데 ลูกชายก็คงจะไม่ตาย 남편이 죽어도 그냥 모압이 좋은 거예요. ถึงแม้ว่าตอนที่สามีตายแล้วก็รู้สึกว่าโมอับก็ยังดีอยู่ 모압을 여전히 아름답게 보는 그 눈, ดวงตาที่มองว่าโมอับเนี่ยยังงดงาม 그것이 나를 더럽게 했구나. สิ่งนี้ทำให้ฉันสกปรก 그것이 아들을 죽였구나. สิ่งนี้ฆ่าลูกชายของฉัน 이런 자기의 모습을 정확히 보니까 พอเห็นตัวเองที่เป็นอย่างนี้อย่างชัดเจน 나를 믿는 마음이 다 무너지는 거예요. จิตใจที่เชื่อในตัวเองมันได้ทลายลงไปทั้งหม 그래서 ด 이제 하나님 말씀만 믿으니까 แล้วเมื่อเชื่อเพียงแค่พระคำของพระเจ้า 하나님이 그를 복줄 수밖에 없잖아요. พระเจ้าเลยได้ให้แต่ให้พระพรเขา 그런 사람이 가장 아름다운 사람입니다. คนแบบนี้เองที่เป็นคนที่งดงามที่สุด 많은 사람들은 그냥 얼굴이 좀 예쁘면 그런 사람을 아름답게 생각하지. ผู้คนครับถ้าเกิดว่าหน้าตาสะสวยก็จะมองว่าคนคนนั้นงดงาม 지금 나오미가 베들레헴으로 돌아왔던 그 마음, จิตใจของนาโอมีที่กลับมาที่เบธเลเฮม 그 마음이 얼마나 아름다운지를 볼 만한 눈이 없습니다. ไม่ได้มีสายตาที่มองว่าจิตใจนั้นมันงดงามแค่ไหน 그런 사람을 진짜 사모하고 그런 사람이 되기를 바라는 마음을 가지고 하나님께 나가면 ถ้าเกิดว่าเรามีจิตใจที่เราอยากจะเป็นคนแบบนั้นแล้วออกไปต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 분명히 복을 주십니다. พระเจ้าจะให้พระพรอย่างแน่นอนครับ 다윗이 그런 하나님을 만나고 싶었던 거죠. ดาวิดเนี่ยอยากที่จะเจอพระเจ้าแบบ 그런 นั้น 하나님과 마음이 하나가 되고 싶었던 거예요. อยากที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 그래서 하나님도 다윗은 나와 마음이 합한 자였다. ทำให้พระเจ้าได้บอกว่าดาวิดเป็นคนที่มีใจร่วม 자, กับเรา 그런 마음의 상태에 딱 가면요. ถ้าเกิดว่าเราลงไปในสภาพจิตใจแบบนั้น 제가 오늘 더 얘기하고 싶은 สิ่ง 것은 ที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมในวันนี้ครับ 자, 시편 144편 ในสดุดีบทที่144ครับ 12절 13절 ในข้อที่12และข้อที่13ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ซึ่งบรรดาบุตรชายของข้าพเจ้า เมื่อเขายังหนุ่มๆอยู่เป็นเหมือนต้นไม้โตเต็มขนาด ซึ่งบรรดาบุตรหญิงของข้าพเจ้าเป็นเหมือนเสาหัวมุม สลักออกมาตามแบบพระราชวัง ซึ่งยุ้งฉางของข้าพเจ้าทั้งหลายเต็มมีของบรรจุอยู่ทุกอย่าง ซึ่งแกะของข้าพเจ้าทั้งหลายมีลูกตั้งพันตั้งหมื่นที่ในทุ่งของข้าพเจ้า 진짜 이제 나오미가 베들레헴에 들어왔을 때 ตอนที่นาโอมีได้กลับมาที่เบธเลเฮม 또 다윗이 하나님과 마음이 하나가 되었을 때 แล้วก็ตอนที่ดาวิดเนี่ยมีจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้า 그런 사람들의 그 아들들 ลูกชายของคนเหล่านั้น 장성한 나무와 같으며 เหมือนต้นไม้โตเต็มขนาด 그런 사람들은 궁전의 식양의 아름다운 다듬은 돌과 같아서 เหมือนกับเสาหัวมุมสลักออกมาตามแบบพระราชวัง 그 사람들의 곳간에는 백곡이 곡식이 가득하고 ในยุ้งฉางก็เต็มไปด้วยของด้วย 그 사람들의 양의 우리에는 그 양들이 천천만만으로 번성할 것이니라. แกะของเขาเหล่านั้นมีลูกตั้งพันตั้งหมื่นในทุ่ง 이렇게 하나님이 우리를 복주고 이런 길로 인도하고 싶은데 พระเจ้าอยากจะให้พระพรกับเราและจูงนำเราไปในทางนี้ครับ 이런 하나님의 인도는 받고 싶지 않고 แต่เราไม่อยากจะได้รับการจูงนำนี้ 우리는 모압이 지금 좋게 보이는 거예요. พวกเรามองแค่ว่าโมอับเนี่ยดี 세상이 더 아름답게 보이고 โลกใบนี้ดูงดงามยิ่งกว่า 이런 하나님의 말씀은 들으려고 하지 않아요. ไม่อยากจะฟังพระคำของพระ 이 เจ้า 말씀을 믿는 믿음으로 살고 싶지 않아요. แล้วก็ไม่อยากใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระคำ 그냥 내가 보는 세계 그게 아름답게만 보지. มองแค่ว่าโลกที่ฉันเห็นเนี่ยมันคืองดงาม 내가 그런 죄악에 빠져 있는 나를 본 적이 없으니까 ไม่เคยเห็นฉันที่จมอยู่ในความชั่วร้าย 하나님 앞에 나를 여기서 건져달라고 기도한 적이 없는 거예요. ก็เลยไม่เคยอธิษฐานให้พระเจ้าช่วยกู้เราออกจากตรงนี้ 그래서 다시 자 140편으로 가면 시편 140편으로 가면 ถ้าเกิดว่ากลับไปในสดุดีบทที่140นะครับ 5절에 ในข้อที่5ครับ 교만한 자가 나를 해하려고 올무와 줄을 놓으며 그랬습니다.
ได้บอกว่าคนโอหังได้ซ่อนกับดักฆ่าพระองค์และวางบ่วงไว้ที่ข้างทาง 길 곁에 그물을 치며 함정을 두었나이다. เขากางตะข่ายเขาตั้งบ่วงแล้วดักฆ่าพระองค์ 교만한 내가 나를 믿는 마음으로 살면 ถ้าเกิดว่าฉันที่มีจิตใจที่เย่อหยิ่งจองหองและเชื่อในตัวเอง 올무에 걸려요. ก็จะถูกกับดักครับ 여기서 교만한 자는 나를 믿는 마음, 나를 섬기는 마음을 얘기하는 겁니다. คนโอหังในที่นี้พูดถึงจิตใจของฉันที่เชื่อในตัวเองและปฏิบัติตัวเองครับ 그 사람은 올무에 걸리는 것입니다. คนคนนี้จะติดอยู่ในบ่วงแล้ว 그 사람은 그물의 함정에 걸리는 것입니다. คนคนนี้ก็จะติดอยู่ในกับดักนะครับ 근데 이렇게 자기가 걸린다고 믿지 않기 때문에 แต่เพราะไม่เชื่อครับว่าตัวเองจะถูกติด 자기 กับดักเรา 마음대로 욕망대로 욕심대로 살면서도 ก็เลยใช้ชีวิตตามความต้องการความโลภของตัวเอง 자기가 지금 그런 함정에 빠져 있다고도 생각 안 하고 ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจมอยู่ในกับดักครับ 뭐라고 생각합니까? คิดว่าอะไรครับ 아 이제 교회 간섭 안 받고 내 마음대로 살으니까 좋다. หลังจากนี้ฉันไม่ได้ต้องรับการก้าวไก่จากที่โบสถ์ใช้ชีวิตตามใจ 뭐 มัน 교회 ดี 가면 막 이런 책망 저런 막 간섭 막 이제 막 그런 귀찮아. ถ้าเกิดว่าไปที่โบสถ์เนี่ยต้องโดนตักเตือนต้องโดนก้าวไก่เรื่อย 이런 말을 합니다. ๆ ก็จะพูดแบบนี้ครับ 그게 독사의 독입니다. นั่นคือพิษจากงูร้าย 그것이 자기를 지금 올무에 걸리게 하는데 สิ่งนี้ทำให้ตัวเองจะต้องถูกกับดัก 사람들은 그럴 만한 눈이 안 뜨여지기 때문에 แต่เป็นเพราะว่าคนไม่ได้มีตาที่จะมองเห็น 여기서 돌이켜지지를 않습니다. ก็เลยไม่กลับใจครับ 진짜 나오미가 그런 세계에 눈을 떠서 แต่นาโอมีได้ลืมตาเห็นโลกใบนี้ 베들레헴에 다시 돌아왔다는 것은 แล้วกลับมาที่เบธเลเฮม 하나님의 큰 은혜입니다. เป็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 그렇게 살아가고 있는 삶 ชีวิตที่ใช้แบบนั้น 진짜 아름다운 겁니다. เป็นสิ่งที่งดงามมาก 하나님은 우리를 그런 방향으로 이끌어가고 있습니다. ๆ พระเจ้ากำลังจูงนำเราไปในทิศทางนั้นครับ 우리 마음을 무너뜨리고 โดยการทำให้จิตใจของเราทลายลง 예수님만 믿고 사는 마음 จิตใจที่เชื่อเพียงแค่พระเยซู 그 마음을 만들어가고 있어요. กำลังสร้างจิตใจนั้นครับ 말씀만 믿고 사는 마음 จิตใจที่เชื่อเพียงแค่พระค 하나님의 음성만 듣고 살 수 있는 어떤 마음 ำจิตใจที่ฟังเพียงแค่เสียงของพระเจ้า 그런 사람으로 우리를 지금 하나님이 만들어가고 있는데 พระเจ้ากำลังสร้างเราให้เป็นคนแบบ 그런 นั้น 하나님 인도는 싫은 거예요. แต่เราไม่อยากได้รับการจูง 그냥 นำ 내 นั้น 마음대로 살고 싶은 마음이 너무 강하니까 อยากจะใช้ชีวิตตามใจของเรามันจิตใจนี้มันแข็งแกร่งยิ่งกว่า 모든 것을 원망 불평으로 하고 그것만 남아 있습니다. ก็เลยทำให้ในจิตใจครับมีแต่คำบ่นและความไม่พอใจ 원망과 불평은 사단이 주는 마음에서 나오는 것입니다. คำบ่นและความไม่พอใจเนี่ยเป็นจิตใจที่มาจากสิ่งที่มารซาตานให้ครับ 감사는 하나님에게서 나오는 겁니다. ความขอบคุณนั้นเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า 진짜 어려움 속에 있어도 ถึงแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก 하나님과 연결된 사람들은 แล้วคนที่เชื่อมต่อกับพระเจ้า 감사가 나옵니다. คำขอบคุณก็ออกมาครับ 그러나 마음이 교만한 사람들은 แต่สำหรับคนที่มีจิตใจเย่อหยิ่ง 모든 것이 풍부하고 평안한 가운데 살고 있는데도 ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะอุดมสมบูรณ์และอาศัยอยู่ในความสบาย 원망만 하고 불평만 합니다. ก็จะมีแต่คำบ่นแล้วก็ไม่พอใจครับ 사단과 마음이 연결됐으니까 เพราะว่าจิตใจในเชื่อมต่อกับมาร 그런 ซาตาน 생각에 계속 이끌려 다니는 거지. ก็เลยถูกลากไปโดยความคิดนั้น 그러나 마음이 하나님과 연결되면요. แต่ถ้าเกิดว่าจิตใจเชื่อมต่อกับพระเจ้า 어떤 어려움이 있어도 ไม่ว่าจะมีความยากลำบากอย่างไร 거기서 감사한 마음이 만들어지는 것입니다. ตอนนั้นก็จะมีใจที่ขอบคุณครับ 이제 나오미가 베들레헴에 돌아왔을 때 ตอนที่นาโอมีได้กลับมาที่เบธเลเฮ 뭐 ม 집도 없습니다. ไม่มีบ้านด้วยซ้ำครับ 논도 없고 밥도 없고 ไม่มีไร่นาอะไร 내일 먹을 것도 없습니다. ไม่มีของที่จะกินในวันพรุ่งนี้ 그러나 마음에는 감사가 넘쳤습니다. แต่ว่าในใจมีคำขอบคุณเต็มอยู่ในใจครับ 평안함이 넘쳤습니다. แล้วก็มีความสงบสุขเต็มอยู่ในใจ 하나님은 우리를 그렇게 만들어가고 계시는데 พระเจ้ากำลังสร้างให้เราเป็นแบบ 그런 นั้น 하나님을 만나지 못하니까 แต่เพราะว่าไม่ได้พบกับพระเจ้าองค์นั้น 조금만 어려움이 있어도
มีความยากลำบากเพียงแค่นิดเดียว 원망 불평이 마음에 가득할 때가 있는 것입니다. มีแต่คำบ่นและความไม่พอใจเต็มอยู่ในใจครับ 여러분들이 이런 말씀을 정확히 이해한다면 ถ้าเกิดว่าทุกท่านเข้าใจพระคำอย่างชัดเจน 여러분이 얼마나 더럽고 악한지를 정확히 볼 것입니다. ก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าเรามันสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 그러면 거기서 돌이켜가지고 และถ้าเรากลับใจจากตรงนั้น 하나님만 섬기게 될 것입니다. เราก็จะปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้าครับ 그때 여러분의 삶은 여기 우리가 10편 144편에서 본 것처럼 และตอนนั้นเองก็จะเหมือนกับชีวิตของเราที่เราอ่านในสดุดีบทที่ 13절에서 그 사람의 그 창고에는 막 곡식이 가득하고 เหมือนกับในข้อที่13ครับก็ในยุ้งฉางของคนคนนั้นจะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ 그 양의 그 우리에는 양들이 천천만만으로 가득 찰 것입니다. สำหรับในไร่ของเขาแกะก็จะมีเป็นหมื่นเป็นพัน 그렇게 하나님 우리를 축복하시고 이끌어가고 계시고 바짝- 그렇게 하고 싶어 하십니다. พระเจ้ากำลังให้พระพรแล้วก็จูง 그 นำ 하나님이 우리와 함께 계십니다. พระเจ้าองค์นี้อยู่กับเราครับ 그 복을 받고 살아가는 것이 그리스도의 삶입니다. ชีวิตของคริสเตียนก็คือได้รับพระพรแบบนี้ในการใช้ชี 오늘 วิต 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเท่านี้นะครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 우리는 나를 섬기고 사는 것에 익숙해 있습니다. พวกเราได้คุ้นชินกับการใช้ชีวิตที่ปฏิบัติตนเอง 많은 사람들이 먹고 있고 육신의 쾌락을 위해서만 살고 있지 แล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่เพียงแค่ความสบายของเนื้อหนัง 영혼을 생각하고 하나님을 섬기는 마음은 죽어가고 있습니다. ไม่ได้มีจิตใจที่อยากจะปฏิบัติพระเจ้าหรือคิดถึงจิตวิญญาณ 하나님 여기서 우리를 건져주시고 พระเจ้าได้โปรดช่วยเราจากตรงนี้ 그리스도 안에서 행복하게 살 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. และให้พระพรเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในพระคริสต์ได้อย่างมีความสุข 많은 사람들이 성경을 깊이 생각할 만한 지혜가 없습니다. คนมากมายครับไม่ได้มีสติปัญญาที่จะคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพระค 악한 사람이라고 하면 그냥 살인하고 간음하고 이렇게 악하게 사는 사람이라고 생각하지. ำบอกว่าเป็นคนชั่วร้ายเนี่ยก็จะคิดแค่ว่าเป็นคนที่ฆ่ามีการล่วงประเวณีหรือว่าการฆ่าคน 자기가 진짜 악한 사람이라고 믿는 사람이 없습니다. ไม่มีใครเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ชั่วร้ายอย่างแท้จริ 자기가 ง 하는 불평이 이 독사의 독이 있다고 생각하지도 않습니다. ไม่ได้คิดว่าคำบ่นของตัวเองคือสิ่งที่เป็นคำพูดเหมือนกับพิษร้ายของงู 이 소경처럼 세상을 살기 때문에 เพราะว่าใช้ชีวิตเหมือนคนตาบอด 자기 마음을 정확히 본 적이 없습니다. ไม่เคยเห็นจิตใจของตัวเองอย่างชัดเจน 하나님 우리 눈을 띄워주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ทรงเปิดตาของพวก 우리 เรา 마음이 정확히 우리의 모습을 발견하고 ให้พวกเราได้ค้นพบภาพตัวของตัวเองอย่างชัดเจน 예수 그리스도 안에 행복하게 살 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ให้พระพรให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในพระคริส 오늘 ต์ 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아.